สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ แล้วนี่ครับโอ้โหในที่สุดก็มาสักทีนะครับกับนี่ครับมินิแอคชั่นฟิกเกอร์อุลตร้าแมนจากค่ายคีเพย์รุ่นเซโร่นั่นเองครับนี่ผมเป็นคนที่ชอบมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ของค่ายคีเพย์ค่อนข้างมากเลยนะสำหรับลายนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโวลูมที่5แล้วนั่นเองนะผมซื้อมา4โวลูมแล้วนี่ก็เป็นโวลูมที่5ที่ผมรอคอยนะในที่สุดรุ่นนี้มันก็ออกมาเป็นในอะไรนะในดีมของอุลตร้าแมนทีก้าฉลองครบรอบ30ปีนะโอ้โหเผลอแป๊บเดียวนี่อุลตร้าแมนทีก้านี่อายุครบ30แล้วนะโอ้โหนี่ครับส่วนใหญ่ในไลน์5เนี่ยมันก็จะเน้นพวกอุลตร้าแมนทีก้าเป็นหลักนะซึ่งก็บอกได้เลยว่าโอ้โหโคตรสวยอะแล้วก็มันก็ดันมาแข่งกับคู่ปรับของเขานะของค่ายโวคีนะโอ้โหออกมาเซตเดียวกันเลยฉลองครบรอบ30ปีเหมือนกันนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันด้วยนะเหมือนกับมาชนกันเลยอ่ะซึ่งของค่ายโวคีเขาก็สวยในแบบแนวเรียวๆแต่แบบย่อส่วนลงนะแต่ของคิปเพนี่คือออกแนวแบบตัวยาวๆแบบคล้ายๆเลโก้อ่ะลักษณะทรงจะเป็นคล้ายๆเลโก้เป็นเหลี่ยมๆอะไรมากกว่านะซึ่งผมก็ถ้าบอกตามตรงนะจริงๆผมก็ชอบแบบที่มันสัดส่วนสมจริงอะนะแต่สัดส่วนสมจริงมันตัวใหญ่ๆมันก็มีอยู่แล้วไงถ้าเราได้ตัวที่มันสัดส่วนสมจริงตัวเล็กมันก็เหมือนกับไม่ค่อยจะต่างกับตัวใหญ่สักเท่าไหร่อะนะผมก็เลยอยากจะได้แบบที่มันอะไรที่มันดูแหวกแนวแปลกๆแล้วมีเอกลักษณ์สูงนะนั่นก็ตอบโจทย์เลยนะสำหรับค่ายคีเพย์นะซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้มากนะมันทำสวยแล้วมันมีเอกลักษณ์และที่สำคัญคือมันไม่เหมือนใครนั่นเองครับแล้วนี่ครับนี่โชว์กล่องด้านข้างนะโอ้โหดูดิเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเกี่ยวกับอุลตร้าแมนทีก้าซะส่วนใหญ่อะนะนี่ด้านข้างปกกล่องก็จะรู้สึกออกแบบแนวแบบหนังสมจริงอะไรทำนองนี้เลยอะมาเดี๋ยวเราจะมาดูแพ็กเกจเล็ก9กล่องกันบ้างครับนี่แพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่9กล่องให้เลือกนะมี9คาแรคเตอร์โอ้โหบอกเลยเอาไว้สุ่มเอานะแต่ของผมนี่อยากจะสุ่มแค่เฉพาะ ตัวซีเคทเท่านั้นแหละนี่แล้วนี่แพ็กเกจของมันนะครับนี่สำหรับโวลุ่ม5ฉลองครบรอบ30ปีอุลตร้าแมนทีก้าก็หน้าปกก็เป็นอุลตร้าแมนทีก้าเลยครับโอ้โหอย่างเท่ไอเวอร์ชันนี้ก็จะมีอุลตร้าแมนทีก้ามาพร้อมกับยานด้วยนะเนี่ยยาน2ลำก็จะเป็นในส่วนของคาแรคเตอร์1 ใน 9นะนี่แล้วนี่ก็ดาร์คทิกเกอร์นะโคตรเท่อะเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้เหมือนกันนะไอตัวลายทุกตัวนี่เวลามันเป็นพวกดาร์กพวกอีวิลเนี่ยพวกนี้แม่งเท่ทุกตัวเลยดูลายมันดิโอ้โหตัวนี้นี่น่าจะสวยจัดเลยอะแล้วนี่คือ9คาแรคเตอร์ที่เราจะได้นะสำหรับแพ็กเกจวอลลุ่ม5นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นคาแรคเตอร์ที่เน้นไปทางอุลตร้าแมนทีก้าซะเยอะนะก็จะเป็นนี่ครับอุลตร้าแมนทีก้าล่างสีแดงครับล่าง power ไทยนะนี่ประมาณนี้เลยนะจะเป็นแดงทั้งตัวเลยแล้วก็มีอุลตร้าแมน Z หลงมานะเป็นอุลตร้าแมน Z ล่างแกมมาฟิวเจอร์นะเป็นร่างที่รวมกับอะไรก็ไม่รู้นะมันยังไม่ได้ดูนะ ก็จะเป็นร่างนี้นะแล้วก็นี่ครับอุลตร้าแมนทิกเกอร์ก็เป็น New Generation ใหม่ของอุลตร้าแมนทีก้านะลักษณะเหมือนเป็นลูกของอุลตร้าแมนทีก้าหรือเปล่าเนี่ยแหละไอ้ทิกเกอร์เนี่ยก็เป็นร่างปกตินะไอ้ตัวนี้แล้วก็มีหลงมาอีกครับก็นั่นก็คืออุลตร้าแมนออฟนั่นเองครับนี่ได้อุลตร้าแมนออฟมาแล้วสักทีแล้วก็ตัวด้านล่างนะก็จะเป็นนี่ครับดาร์คทิกเกอร์โอ้โหตัวนี้บอกได้เลยผมโคตรชอบอ่ะมันสวยมากเลยนะตัวเนี้ยเนี่ยดาร์คทิกเกอร์แล้วเราก็จะได้ตัวเนี้ยคิริลอยเป็นตัวปีศาจนะ1ตัวแล้วก็นี่ตามมาด้วย Evil Tiga เป็นคู่ปรับกับอุลตร้าแมนทีก้าแน่นอนนะครับเป็นร่างมารนะร่าง Evil แล้วก็มีไคจูมา1ตัวนะนั่นก็คือโกซ่านะครับนี่เป็นแบบสัตว์ประหลาดไคจูซึ่งน่าจะเป็นตัวที่2นะที่เป็นสัตว์ประหลาดนะก่อนหน้านี้มีอีกตัวหนึ่งไปแล้วนะในโวลุ่มอะไรวะโวลุ่ม3หรือ4เนี่ยแหละอันนี้ก็จะมาเป็นสัตว์ประหลาดตัวที่2นะโอ้โหผมอยากให้มันตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนหน่อยนึงอะนะเพราะไอ้ก่อนหน้านี้แม่งตัวเล็กเกินแล้วก็ตัวเกือบสุดท้ายกับรองนะมันเหมือนกับเป็นตัวรองกับตัวซีเครตนะตัวรองมันก็คือนี่ครับอุลตร้าแมนทีก้าที่จะมียานมาให้2ลำนะสีเหลืองเนี่ยลำคู่เลยนะซึ่งมันจะทำอย่างนี้มาทำไมวะวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะว่าของผมนี่ก็มีอุลตร้าแมนมาอยู่แล้วเนี่ยนี่อุลตร้าแมนทีก้านี่ได้มาจากไอวอลุ่ม2นะเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วถ้าได้ตัวนี้อีกมันก็ซ้ำดีครับ
มันเหมือนจะได้ตัวนี้มาพร้อมกับแค่ยานเพิ่มเข้ามานะเนี่ยซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะเอามันมาทำไมอีกวะเนี่ย นี่ที่ผมอยากได้คือตัวนี้ต่างหากครับตัวซีเคทตัวแรนั่นเองครับมันจะเป็นอุลตร้าแมนร่างทองนะครับร่างทองคือเขาเรียกว่าอะไรนะร่างสุดยอดอ่ะอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วตัวมันจะสีทองเลยโอ้โหเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะปกด้านข้างเนี่ยนี่คือซีเคทนะโอ้โหได้คู่เยอะมีทั้งลำแสงมีทั้งส่วนพาร์ทแล้วก็ดูดิฐานมันเป็นฐานเฉพาะด้วยนะรู้สึกฐานมันจะเขียนป้ายกำกับว่าเป็นอุลตร้าแมนทีก้าด้วยอ่ะโอ้โหเป็นสแตนดี้ที่เรียกว่าโอ้โหโคตรอลังการอ่ะมาเหนือเลยอยากได้ว่ะ จะได้ไหมวะนี่ถ้าไม่ได้นี่ผมก็จะได้อุลตร้าแมนเนี่ยทีก้าแบบตัวเดิมอย่างเงี้ยแล้วก็มียานเพิ่มเข้ามานะก็คือเหมือนกับได้มาซ้ำอ่ะมันก็จะกลายเป็นเกลือทันทีนะ โอ้นี่เดี๋ยวไปดูกันครับว่า9 กล่องนี่ผมจะได้อะไรครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากกล่องนี้เลยล่ะขอเลยวะเปิดมาซีเคทเลยก็จะดีไม่น้อยอะไรวะเนี่ยเอ้าแปลกนะอยู่ดีๆมีแถมตรงนี้มาหรือว่ามันลืมใส่หรืออะไรกันแน่นะเดี๋ยวแกะดูเลยขอวะซีเคทเถอะเราจะมาดูการ์ดกันครับโอเคเจอการ์ดละอุลตร้าแมนทีก้าล่างสุดยอดซีเคทโชเอาเป็นอุลตร้าแมนออฟครับมาประเดิมตัวแรกเลยครับกับอุลตร้าแมนออฟจากค่ายคีเพนะโวลุ่มที่5โอ้โหดูครับ มาถึงตัวแรกก็เป็นอุลตร้าแมนออฟที่แบบโอ้โหดูดิโคตรจะเวอร์วังสวยอลังการงานสร้างครับดูโอ้โหสำหรับงานของค่ายคีเพรุ่นเซโลอันนี้เนี่ยคือจุดเด่นของมันก็คือเราจะได้ฐานแล้วก็เอฟเฟกต์มาจัดสแตนด์อินสแตนดี้แบบนี้เลยนะโอ้โหเนี่ยมันเริ่มจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วอลลุ่มที่4แล้วนะ1 2 3นี่จะเป็นแบบเหมือนฐานแบบมายืนโชว์เฉยๆนะแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนลูกเล่นมาเป็นแบบเนี่ยเป็นพื้นสากๆแล้วก็ให้มาจัดท่าทางอย่างเงี้ยให้มันดูแบบโอ้โหมีการแบบแอคชั่นท่าทางได้แบบดูแล้วมันขลังยิ่งขึ้นนะเพราะมันมีฉากแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะดูดิโอ้โหดูเดี๋ยวผมจัดออกมานี่เป็นท่ายิงแสงสเปเซียมนะซึ่งมันก็ยิงอยู่แล้วนะแล้วดูเดี๋ยวอุลตร้าแมนออฟมันยิงออกมาแล้วนี่มีวงกลมเป็นอย่างนี้ออกมาโอ้โหมันทำยิ่งให้รู้สึกความอลังการงานสร้างอ่ะโอ้โหเป็นสีใสแบบสวยมากเลยอ่ะเนี่ยแล้วนี่คือจุดเด่นข้อดีของคีเพเลยนะที่แค่กล่องเดียวก็ได้เอฟเฟกต์ได้ฐานโอ้โหเพียบเลยอ่ะเนี่ยฐานมันก็จะแบบเหมือนกับวอลลุ่ม4นะซึ่งจะเป็นมีอยู่เนี่ย8รูนะเอาไว้เสียบเอฟเฟกต์กับเสียบขานะเนี่ยขามันจะมีรูนะเอาไว้เนี่ยมันจะมีให้มาเสียบ2อันเพื่อยึดนะสามารถย้ายตำแหน่งต่างๆได้นะเวลาเราฉีกขาแบบเมื่อกี้หรือจะแบบยืนตรงก็ได้นะอย่างนี้เลยจะจัดท่าไหนก็ได้นะเนี่ยให้อยู่กับฐานเนี่ยแล้วมันออกมาโอ้โหสวยมากเลยดูดิโอ้โหคือวอลลุ่มนี้ก็ถือว่าผมประทับใจเลยนะถือว่าทำออกมาได้สวยแบบคุณภาพนี่รู้สึกยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยดูดิเพราะว่าเอฟเฟกต์มันรู้สึกว่ามันอลังการมากกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยสำหรับเอฟเฟกต์ของอุลตร้าแมนออฟก็จะเป็น C lock นะเนี่ยเป็นตัว C lock เอาไว้ล็อกกับแขนเนี่ยแล้วก็ออกมายิงเนี่ยแล้วเรามาดูตัวของอุลตร้าแมนออฟกันครับแล้วนี่คือตัวอุลตร้าแมนออฟนะของค่ายคีเพก็จะดูผอมเพรียวเหมือนกับทรงที่เขาออกแบบมานะมันก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ยแต่ผมดูจนชินแล้วอะดูแล้วรู้สึกว่ามันเท่อะมันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะทรงมันก็จะแบบเหลี่ยมๆแบบคล้ายๆอารมณ์แบบให้อารมณ์แบบเลโก้นะแต่ว่ามันดูสวยดูสง่าดีอะเนี่ยโอ้โหดูดีเทลก่อนครับสีที่คิดเพลงนะส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบออกเมทัลลิกเลยอะเนี่ยม่วงก็เป็นม่วงเมทัลลิกนะดำเงาม่วงเมทัลลิกแล้วก็สีเงินเงาระดับหนึ่งเลยนะถือว่าสวยอะแล้วก็ตั้งแต่วอลลุ่ม3ขึ้นไปเนี่ยของค่ายคีเพเนี่ยจะเป็นตาใสนะอุลตร้าแมนออฟตัวนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนตาใสสะท้อนกระแสงนะมันก็จะเหมือนแบบโอ้โหเหมือนมันเปิดแสงที่ตาสวยดีนะแล้วก็ทำสีทองมาตรงลายดีเทลก็โอ้โหสีทองสวยอะเนี่ยโคตรดีอะดูลายครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าอุลตร้าแมนออฟนี่เป็นตัวธรรมดานะพอมันเป็นตัวธรรมดานี่ก็อย่างว่ามันจะไม่เพ้นข้างหลังมาเลยอ่ะเนี่ยตั้งแต่ตรงช่วงเนี่ยหลังตรงเนี้ยหลังด้านล่างแล้วก็สะโพกแล้วก็เนี่ยขามันก็จะไม่มีลายเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันก็จะดูโล้นๆนะแต่ว่าด้านหลังตรงนี้นี่จะมีลายให้นะเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าราคาก็ประมาณย่อมเยาอะนะตัวละ100นิดๆนะเนี่ยโอ้โหแต่ดูดิความสวยของมันสวยมากเลยนะโอ้โหเปิดตัวแรกมาผมก็รู้สึกว่าประทับใจเลยอะ ถึงแม้ว่าบอดี้มันก็สัดส่วนเหมือนกันหมดนะแต่มันจะเปลี่ยนแค่หัวกับช่วงอกแล้วก็ดีเทลลายๆต่างๆนะที่เพ้นออกมาแต่ว่ามันก็ทำออกมากี่ทีก็ดูสวยอะเนี่ยโอ้โหขนาดผมไม่รู้จักอุลตร้าแมนออฟนะพอมาดูฟิกเกอร์ตัวนี้รู้สึกว่ามันเท่ว่ะเนี่ยสวยมากเลยแล้วก็มาดูจุดขยับกันดีกว่าครับจุดขยับก็จะเหมือนกับบอดี้ของคิเพทั้งหมดเลยนะนี่ก็จะเหมือนเดิมเลยนะเพราะเป็นบอดี้เก่าหมดเลยนะเนี่ยเหมือนกันหมดหมุนได้โดยรอบเลยแต่ว่าเกาะของอุลตร้าแมนออฟเนี่ยมันเกาะอกกับเกาะไหล่มันติดกันนะมันทำให้ไม่สามารถที่จะขยับไปไหนมาไหนได้นะซึ่งตรงนี้นี่คิเพมันก็ล่อแบบติดกันเลยนะแต่ถ้าเป็นของโบคีนี่มันจะทำให้มันขยับได้นะซึ่งผมชอบแบบโบคีนะแต่ว่าคิเพมันทำแบบติดกันอะเวลามันยกแขนเนี่ยมันทำให้แบบเนี่ยยกแขนได้แบบไปไม่ได้มันติดอ่ะมันก็เลยจะแบบยกตรงๆไม่ได้ก็เลยเป็นเอียงอย่างนี้แทนแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าเขาจะให้รูปลักษณ์มันออกมาดูสวยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดยื่นเกิดอะไรออกมามันอาจจะดูไม่ดีมั้งหรืออะไรนี่ก็แล้วแต่ดีไซน์เขานะแล้วจุดขยับตรงแขนก็นี่ครับกางแขนได้ขนาดนี้เลยปกติเลยนะเพราะว่างานจุดขยับของเขาค่อนข้างดีนะแล้วก็มีจุดขยับตรงที่บัตเตอร์ไฟจอยนะเนี่ยตรงเนี้ยสามารถยืดขึ้นได้นะตรงไหล่อ่ะเนี่ยมันสามารถยืดหดได้เพื่อที่จะให้เป็นบัตเตอร์ไฟจอยแบบย่อยๆนะถึงแม้ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟจอยแบบ 100% นะแต่ว่ามันสามารถทำให้เนี่ยสามารถบิดไปทางด้านหน้ากับด้านหลังได้เนี่ยเพื่อที่จะให้มันเอาแขนกลับเข้ามาติดกับหน้าอกเหมือนกอดอกหรือจะมายิงลำแสงสเปเชียมได้นั่นเองนะเนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้จะไม่มีจุดขยับบัตเตอร์ไฟนะแต่ว่าตรงนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นบัตเตอร์ไฟจอยได้เช่นกันนะแล้วตรงแขนท่อนบนก็สามารถหมุนได้นะเนี่ยตรงเนี้ยแขนท่อนบนเนี่ยหมุนได้360เลยนะเนี่ยหมุนได้โดยรอบเลยดูดิ แล้วข้อพับตรงแขนครับก็เป็นดับเบิลจอยนะนี่งอได้สุดอย่างนี้เลยแล้วก็ข้อมือก็เป็นบอลจอยหมุนได้โดยรอบนี่ซ้ายขวาได้หมดเลยนะเป็นบอลจอยนะมันก็เลยอิสระส่วนเกาะอกนะนี่ก็หมุนได้นะเป็นบอลจอยเหมือนกันนะทั้งเกาะเนี่ยอกบนแล้วก็สะโพกด้านล่างเนี่ยจะเป็นบอลจอยแล้วก็อย่างเงี้ยขยับขึ้นลงได้ไปทุกทิศนะแต่ถ้าหากเราอยากจะให้มันลงหรือเงยเยอะๆก็สามารถที่จะยืดได้นะนี่คือข้อดีของค่ายคิปเฮเลยนะเนี่ยมันยืดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยเราจะเอียงให้มากขึ้นเนี่ยเงยมากขึ้นหรือก้มมากขึ้นก็ได้หมดแล้วเสร็จแล้วค่อยกลับเข้าที่เนี่ยมันจับดัดได้อิสระมากเลยคือการขยับเล่นนะบอกได้เลยว่าของค่ายคิปเฮนะผมว่าผมจับขยับได้ค่อนข้างสนุกแทบไม่ติดอะไรเลยนะยกเว้นแค่หัวไหล่เท่านั้นเองนะนอกนั้นคืออิสระเลยเนี่ยแล้วตรงขาหนีบนะขาหนีบก็สามารถยกขึ้นยกลงได้นิดนึงนะเพื่อที่จะพอยกลงมาแล้วเนี่ยสามารถที่เราเตะขาไปด้านหลังได้เยอะนี่ครับแล้วก็สามารถที่จะเตะไปด้านข้างได้นี่180เลยดูดิแล้วก็เตะขึ้นมาข้างหน้าได้เนี่ยได้ประมาณนี้สุดละแล้วตรงขาหนีบเหมือนเช่นกันนะมันจะเป็นบอลจอยนะเนี่ยมันสามารถที่จะเนี่ยพับไปด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าได้อย่างเงี้ยเนี่ยบิดองศาได้นิดนึงนะเห็นไหมครับโอ้โหเนี่ยแล้วก็มีจุดขยับตรงขาท่อนบนด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันสามารถหมุนได้อีกนะเนี่ยซึ่งตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่สมจริงนะแต่ว่าการที่มันขยับได้เนี่ยมันทำให้ปรับองศาท่าทางได้มากยิ่งขึ้นนะซึ่งไอตัวมินิฟิกเกอร์พวกนี้เนี่ยมันไม่ต้องเน้นสมจริงอยู่แล้วนะแล้วที่สำคัญมันออกแบบเป็นเหลี่ยมๆเป็นเลโก้ด้วยแล้วเนี่ยคือมันสามารถออกแบบให้มันขยับตรงไหนก็ได้เพื่อให้มันจัดท่าได้สวยที่สุดอันนี้คือผมค่อนข้างจะชอบเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยแล้วก็เนี่ยข้อพับตรงขาก็เป็นดับเบิลจอยนะเนี่ยสุดขนาดนี้เลยแล้วก็ข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะหมุนได้โดยรอบเช่นกันไม่มีติดขัดและนี่คือจุดขยับทั้งหมดของอุลตร้าแมนออฟนะที่ขยับได้นะติดนิดเดียวคือตรงหัวไหล่ท่านแหละเนี่ย
ที่มันทำให้มันขยับไม่ได้นอกนั้นก็ถือว่าอิสระเสรีดูรวมๆนี่คือโคตรสวยอะ สวยจริงๆนะไอตอนที่ดูเป็นแบบชุดคนใส่ผมก็เห็นอุลตร้าแมนออฟก็ดีไซน์ธรรมดานะสำหรับผมนะไม่ได้ว้าวอะไรนะเพราะว่าสีมันก็ออกแบบม่วงมืดๆด้วยปกติผมชอบอุลตร้าแมนที่ออกสีออกน้ำเงินหรือสีเงินแดงอะไรมากๆกว่านี่มันออกคือแบบเงินม่วงเลยโดยเฉพาะกางเกงนี่ม่วงเลยม่วงดำด้วยนะแต่ออกมาพอเป็นโมเดลแล้วตัวนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันสวยว่ะเนี่ยโคตรสวยเลย แล้วเดี๋ยวมาดูของที่ให้มานะครับนี่ของที่ให้มาด้วยก็มีแขนนะมีมือครับมือก็จะเป็นมือกำหมัดเป็นมือกำหมัดนะมาคู่หนึ่งแล้วก็เป็นมือแบบที่กำลังยิงลำแสงนะแบบเนี้ยแหลมๆเนี่ยเป็นฝ่ามือคาราเต้เนี่ยเรียกว่าฝ่ามือยิงลำแสงมานะอีกคู่หนึ่งนี่ก็ประมาณนี้นะมีมือมาให้2คู่แล้วก็มีการ์ดแล้วนี่ผมก็แล้วนี่มีการ์ดด้วยนะนี่การ์ดก็โคตรเท่กำลังยิงลำแสงเลยแล้วก็เนี่ยอันนี้คือจุดขยับของช่วงตรงหน้าอกเนี่ยเนี่ยจะเป็นแท่นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเอามาให้ทำไมวะเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันก็มีนะผมนึกว่าไอ้นี้มันเขาลืมใส่นะเลยให้มานี่ปรากฏว่าอยู่ดีๆผมก็ได้แถมฟรีมาอันนึงนะไม่รู้ว่าทุกคนได้แถมมาไม่รู้ว่าทุกคนจะได้แถมมาหรือเปล่านะกับกล่องอันนี้นะอุลตร้าแมนออฟอะแต่ผมมีอันนึงว่ะเนี่ย นี่ครับโอ้โหแล้วนี่คือทั้งหมดของอุลตร้าแมนออฟนะแล้วมาดูฐานครับนี่ฐานก็อย่างที่บอกนะมันสามารถที่จะจับเล่นได้อย่างสนุกนะตรงเนี้ยเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยแล้วมาดูที่ฐานมันครับเนี่ยแล้วมาดูที่ฐานครับฐานก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้2อันอย่างนี้นะเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้นะเพราะเป็นบอลจอยคู่เลยนะแล้วก็ให้ฐานที่มันพยุงเอฟเฟกต์ขึ้นมา2อันแบบยาวอันนึงแล้วก็แบบสั้นๆอันนึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่กลมๆนะนี่เป็นปุ่มสายกลมๆไว้เพื่อสำหรับเสียบเอฟเฟกต์นะให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันเสียบด้านล่างได้เนี่ยเราไม่อยากให้มันยาวๆใช่ไหมแล้วก็มาเสียบตรงนี้เลยเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะเนี่ยล็อกกับพื้นแล้วก็มันก็จะมีเนี่ยที่ล็อกขามันมาให้2อันนะเนี่ยมันเป็นปุ่มมาให้2อันเพื่อแยกย้ายรูทั้งหมดมันจะมีอยู่8รูนะเราจะเสียบตรงไหนก็ได้นะเพื่อล็อกให้ขาเวลาเราทำแอคชั่นได้เพราะมันจะเสียบตรงขาพอดีเลยเนี่ยขาก็จะมีให้ที่เสียบอยู่2อันนะอันบนกับอันล่างเนี่ยจะเสียบตรงไหนก็ได้นะเพื่อล็อกกับฐานเนี่ยมันพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ฐานมันก็จะเป็นแบบนี้มีเท็กเจอร์นะเป็นดีเทลแบบเนี่ยเป็นพื้นหินเนี่ยคูคละสวยอะเนี่ยเวลายืนแอคชั่นเมื่อกี้อย่างที่ผมทำตอนแรกนะโคตรเท่เลยอะเนี่ยแล้วนี่แค่กล่องแรกนะโอ้โหผมก็ประทับใจแล้วนะสำหรับอุลตร้าแมนออฟนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาต่อไปมาดูตัวที่2กันตัวที่2เอาไหนดีวะกลางกันเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยสนใจน้ำหนักในกล่องแล้วนะเพราะว่ายิ่งหนักเยอะก็ยิ่งจะเจอไอ้กันชื้นเยอะนะ อันนี้มันไม่มีไอ้ข้อต่อแบบเมื่อกี้ว่ะการ์ดโอ้โหเจอ เนี่ยพอมันหนาแล้วจะเจอกันชื้นเวลเลอร์เลยครับเฮ้ยเป็นอุลตร้าแมนทีก้าล่าง power type นะโอ้โหเนี่ยการ์ดท่ามันก็ยังสวยอยู่เลยนะเนี่ยเพราะว่าแอคชั่นมันค่อนข้างดีนะสำหรับฟิกเกอร์ของคีเพย์เนี่ยเวลามันจัดท่าแล้วค่อนข้างจะสวยนะแต่การ์ดนี่จะสู้ของค่ายโบคีไม่ได้นะของโบคีนี่คือการ์ดมันโคตรสวยอะแต่นี่ก็ถือจัดท่าได้ถือว่าสวยแล้วนะถือว่าสวยดีแล้วก็มาถึงตัวถัดไปครับนั่นก็คืออุลตร้าแมนทีก้าล่าง power type นะครับโอ้โหดูครับ แล้วนี่ก็จะเป็นอุลตร้าแมนทีก้าที่เป็นฉลองครบรอบ30 ปีที่ค่ายคิปเพย์ทำมานะเฮ้ย
มันไม่เหมือนตัวแรกที่ออกมาเลยนะในโวลุ่ม2นะมันต่างไปเยอะเลยนะเดี๋ยวค่อยไปว่าต่างกันตรงไหนกับอุลตร้าแมนทีก้าที่เป็นตัวร่างมัลติไทนะอันนี้นี่เราก็จะมาดูเฉพาะของร่าง Power Type กันก่อนนะนี่ดูครับโอ้โหดูการยืนจัดท่าโคตรสวยอ่ะเนี่ยมีเอฟเฟกต์พุ่งทะยานแล้วมีลูกไฟไม่รู้ใช้ท่าเป็นท่าไฟหรือเปล่านะเนี่ยก้อนกลมๆเนี่ยเป็นลูกบอลเนี่ยไม่รู้เป็นบอลไฟหรือเปล่านะเนี่ยโคตรเท่อะดูดิคือมันสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวถอดลูกไฟก่อนเพราะว่าอันนี้คือมันเป็นลูกไฟเอฟเฟกต์ที่เขาแถมมานะเป็นบอลแล้วก็มีมือเนี่ยมือที่เขาให้มาก็จะเป็นมือแบบอย่างเงี้ยเนี่ยคู่หนึ่งนะแต่ว่าไอ้ข้างเนี้ยเนี่ยมันจะมีแท่งยาวๆมาเพื่อให้เสียบกับลูกบอลได้นะเนี่ยประมาณนี้มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นมือธรรมดาอีกคู่นึงนะเป็นมือกำหมัดมันจะมีมาให้อยู่2คู่นะคู่มือแบร์ที่มีไม้เสียบอันนึงแต่อันนี้ไม่มีนะอันนี้จะไม่มีที่เสียบแล้วก็มือกำหมัดก็จะประมาณนี้ครับนี่แล้วนี่คืออุลตร้าแมนทีก้าร่าง Power Type ซึ่งมันไม่ใช่ทีก้าแบบโวลุ่ม2อ่ะมันแบบเรียกว่ามันเป็นรุ่นปรับปรุงมาใหม่นะเนี่ยส่วนทรงมันจะแบบคลิกว่าดูอัปเกรดดูดีกว่าของโวลุ่ม2ที่เป็นทีก้าอีกอ่ะเดี๋ยวค่อยไปพูดต่อในทีก้าร่างมัลติไทป์นะอันนี้คือรายละเอียดดีเทลของร่าง Power Type ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสีแดงทั้งตัวนะสีแดงเป็นหลักเลยเป็นแดงเมทัลลิกสวยมากครับประกอบกับดวงตาที่ตอนนี้เป็นดวงตาใสแล้วนะโอ้โหใสเหลืองเลยนะสวยมากอ่ะดูดิเหมือนกับมันเปิดไฟที่ตาได้เลยอ่ะผมชอบแบบเนี้ยสวยมากโอ้โหดูดีเทลโอ้โหดูด้านหลังว้าวเนื่องจากเป็นตัวธรรมดานะก็เลยไม่ได้มีลายด้านหลังนะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวสีแดงทั้งตัวนะมันก็เลยเป็นแดงเมทัลลิกที่ค่อนข้างก็ดูสวยดีนะไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรโอ้โหเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดแค่ร่างแปลงที่แม่งมีแค่สี2สีนะโอ้โหมันยังดูสวยเลยอะเนี่ยผมว่าสัดส่วนมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวมาดูจุดขยับดีกว่าครับเนี่ยจุดขยับก็จะเหมือนกับคิปเพตัวอื่นนะนี่ถึงแม้จะเป็นบอดี้ลักษณะที่อัปเกรดขึ้นมานะแต่ว่าจุดขยับก็ยังคงลักษณะเอกลักษณ์ถึงเดิมนะซึ่งถือว่าดีมากเลยนะมันทำให้ตัวเก่าๆที่มีนี่คือมันดูคล้ายๆกันอะไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยหัวก็ขยับได้หมดนะเป็นบอลจอยบนและล่างแขนก็สามารถยกขึ้นได้นะไม่มีติดขัดนะไม่มีหัวไหล่ให้ติดนะ ไม่มีเกาะไหล่ยื่นออกมาให้ติดด้วยนี่กางแขนได้สุดครับตรงแขนท่อนบนก็หมุนได้360เลยนะนี่อย่างนี้เลยแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟจอยแบบหลอกๆนะเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นมาได้เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลื่อนขึ้นมาเพื่อจะบิดไปข้างหน้าเนี่ยทำหน้าที่เป็นบัตเตอร์ไฟจอยได้เพื่อจะมายิงลำแสงหรืออย่างเงี้ยกอดอกก็ได้แล้วก็ดึงไปข้างหลังได้เช่นกันนะส่วนนี่จุดขยับข้อพับก็นี่พับให้ดูเลยโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยแล้วก็ที่แขนก็เป็นบอลจอยนะที่มือเนี่ยหมุนได้ขึ้นลงได้อิสระส่วนบอดี้ก็นี่ก้มได้ประมาณนึงแล้วก็เงยหน้าได้ประมาณเนี้ยแต่จุดเด่นของค่ายคิปเพนี่ดึงมาเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นป้องๆ สามารถที่จะเนี่ยทำให้ก้มได้เยอะแล้วก็เงยได้แบบโอ้โหดูดิหลังแทบแอนน่ะ แล้วถ้าจะชอบจุดตรงไหนแล้วก็ยัดกับเข้าที่เดิมเนี่ยมันจะแอนได้เยอะเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยคือทำให้มันเล่นได้ง่ายครับสมกับที่เป็นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ไว้สำหรับเล่นนะแล้วจุดขยับตรงขาหนีบเนี่ยก็ยกลงได้ไงยกขึ้นยกลงได้หรือจะเนี่ยไปด้านหน้าได้นิดนึงด้านหลังก็ได้ขาท่อนบนนี่ก็หมุนได้นะเนี่ยตรงเนี้ย360เลยนี่ถึงแม้จะดูไม่สมจริงนะแต่มันทำให้การขยับเนี่ยแบบสนุกอ่ะเนี่ยพอยกนี้ยกลงได้ก็เตะเบื้องหลังได้ขนาดนี้เลยเป็นไงครับนี่180องศาสุดแล้วก็เตะขึ้นอย่างไหลลื่นนี่เตะสูงเลย แล้วก็นี่จุดขยับข้อพับ2จังหวะเป็นดับเบิลจอยปื้อแล้วก็ข้อเท้าเป็นบอลจอยนะหมุนได้นี่และนี่คือจุดขยับทั้งหมดของอุลตร้าแมนทีก้าร่าง Power Type นะโอ้โหหลังจากที่มันปรับปรุงบอดี้เพิ่มขึ้นมานะรู้สึกมันดูดีนะมันดูผอมน้อยลงอ่ะ
หรือว่าผมชินตาก็ไม่รู้ดิ แต่ผมไปวัดมาแล้วนะเดี๋ยวไปดูตัวทีก้าตัวต่อไปนะว่ามันต่างกันตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะมาเทียบกันให้ดูเลยแต่ตัวนี้เนี่ยดูแล้วสวยมากเลยอ่ะทั้งสีเงินทั้งสีแดงเมทัลลิกโอ้โหบอกเลยมือสั่นครับสวยมากแล้วมาดูของที่เขาให้มานะนอกจากการ์ดมีมือมาให้แล้วก็มีบอลไฟเป็นเอฟเฟกต์นะแล้วก็ฐานนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ซึ่งฐานก็จะเป็นสีส้มใสๆนะค่อนข้างจะเข้ากับไอ้ตัวนี้เลยอ่ะเนี่ยดูดิสวยจัดอ่ะมาต่อไปกล่องที่3เอาตัวนี้แล้วกันโคตรเบาอ่ะแต่มันมี3ถุงว่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาแค่เฉพาะการ์ดก่อนครับข้างในน่าจะเป็นการ์ดว่ะเนี่ยโอ้ซีเคทเธออยากได้ซีเคทโอ้โหจบกันครับผมได้อุลตร้าแมนทีก้าแบบมียานว่ะ เซ็งแดวเลยโถมาจบแล้วก็มาถึงกับตัวที่3นะครับนั่นก็คืออุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะครับโอ้โหไอตอนแรกผมคิดว่าจะเอามาทำไมนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่พอต่อเสร็จรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนความคิดโดยทันทีเลยนะเพราะว่าตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหแม่งสวยมากเลยอ่ะมาเดี๋ยวผมมาอธิบายความสวยของมันดีกว่าครับว่าทำไมผมถึงหลงเสน่ห์ตัวนี้เลยนะนี่ก่อนอื่นมาดูตัวอุลตร้าแมนทีก้าก่อนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้เทียบเลยนะกับตัวเก่าที่ผมบอกว่าผมมีอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้นะปรากฏว่าคนละเรื่องเลยครับนี่คือตัวเก่านะสังเกตเห็นเลยครับว่าสีครับสีมาถึงนี่ก็คือโอ้โหดูดิตัวที่ฉลองครบรอบ30 ปีนะของอุลตร้าแมนทีก้าวอลลุ่ม5โอ้โหดูครับแม่งมันเงินแบบเงินแบบเขาเรียกว่า Shining Silver เลยอะส่วนในนี้คือแบบมองแบบเป็นสีเทาอ่ะเป็นเงินเทาๆอ่ะดูดิโอ้โหนี่คือสว่างจัดแสบตาเลยนะโอ้โหเนี่ยนี่คือความต่างนะแล้วก็เนื่องจากว่าไอตัวอุลตร้าแมนทีก้าตัวเก่าเนี่ยมันเป็นวอลลุ่ม2นะอันนี้มันเป็นวอลลุ่ม5นะซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นตาใสแล้วนะแล้วนี่ก็คือตามันจะใสแวบเลยเนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นตาขุ่นนะแบบดั้งเดิมเนี่ยแบบออริจินอลดั้งเดิมจะเป็นตาขุ่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยพอหลังจากวอลลุ่ม3มันก็จะกลายเป็นตาใสโอ้โหเนี่ยพอเป็นตาใสก็จะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วนี่คือหลังจากที่ผมเปรียบเทียบกันนะนอกจากสีแล้วนะเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ตรงช่วงอกของอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยมันจะหนานะเนี่ยมันจะมีความกว้างกว่าไอ้ตัวเก่านะไอ้ตัวเก่ามันจะรู้สึกแบบผอมอะเนี่ยมันจะแบบแคบตรงช่วงอกเนี่ยมันจะแคบแต่นี่จะกว้างขึ้นมานิดนึงนะเนี่ยแล้วดูช่วงท้องตรงช่วงท้องเนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะว่าช่วงท้องของตัวใหม่เนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนยาวขึ้นแล้วก็หนาขึ้นนิดนึงนะไอ้นี่จะแบบเล็กๆบางๆนะแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงไอ้ช่วงสะโพกเนี่ยตรงช่วงสะโพกกกนเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะแบบออกแบบมาค่อนข้างจะกว้างแล้วก็หนาขึ้นนะอันนี้มันจะแบบแคบนิดนึงมันทำให้แบบเพียวบางแต่นี่รู้สึกหนาตันขึ้นอ่ะเนี่ยแล้วที่สำคัญคือไอ้ตัวอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยมันเป็นบอดี้ใหม่นะไอ้ช่วงการประกอบไอ้ช่วงตรงเนี้ยไอช่วงท้องมันอะคือมันเป็นแบบการประกอบแบบใหม่นะซึ่งต่างจากอันตรงเนี้ยแล้วดูเด็ดพอต่อมาปุ๊บเสร็จคือมันดูแบบเขาเรียกว่ามันดูไม่ผอมเหมือนกับไอวอลลุ่มแรกอะชุดแบบเนี้ยนี่มันจะดูผอมนะแต่นี่มันจะดูแบบมันเหมือนทรงพลังมากขึ้นอะดูดิแล้วเขาก็ไม่ทิ้งลักษณะเอกลักษณ์คงเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยนะคือมันไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะคือถ้ามาวางใกล้ๆกันก็ยังดูไม่น่าเกลียดอะเนี่ยพอมาวางใกล้ๆกันเหมือนกับว่าอันนี้คืออุลตร้าแมนทีก้าฉบับที่มันเพิ่งตื่นนะอันนี้คือแบบรับพลังแสงเต็มเปี่ยม เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยพอมายืนด้วยกันมันก็ดูแบบมันก็ว้าวว่ะเนี่ยผมว่าแม่งโคตรสวยเลยดูดิโอ้โหเนี่ยมาดูครับนี่ด้านข้างแต่ว่าตรงนี้นี่คือมันแบบมันลงขาเป็นแบบสีม่วงเมทัลลิกมานะแต่สำหรับตัวนี้นี่คือพื้นหลักของมันคือโครมซิลเวอร์เลยแบบShining Silver มาเลยเงาแวบเลยแล้วดูด้านหลังนี่
เนื่องจากว่าอุลตร้าแมนตัวนี้นี่มันจะเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบเป็นลองซีเคทนะมันก็เลยมีการเพ้นด้านหลังมานะเนี่ยซึ่งมันเพ้นด้านหลังมาแบบเนี้ยส่วนในตัวนี้คือเป็นตัวธรรมดานะซึ่งก็จะไม่มีลายที่ด้านหลังดูดิโอ้โหโคตรสวยเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนที่แบบโคตรจะทรงพลังอะทำเอาตัวเก่านี่คือดูจืดเลยอะเนี่ยโอ้โหส่วนจุดขยับนะของค่ายคิเพก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับทุกตัวนะขยับได้อย่างอิสระนะครับนี่ถึงจะเป็นบอดี้ใหม่ไอช่วงท้องนี่ก็โอ้โหดูดิจับขยับได้สนุกนะสามารถที่จะยืดขึ้นได้เหมือนปกติเลยนะคือเขาจะคงเอกลักษณ์เดิมๆเอาไว้นะซึ่งมันดีมากเลยอ่ะเนี่ยมันไม่ทิ้งนะเนี่ยโอ้โหผมโคตรชอบเลยอ่ะสวยมากแล้วก็สามารถยกแขนได้โอเคเลยนะเนี่ยถึงจะซิลเวอร์มาแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นเลยนะเนี่ยบิดได้นะบัตเตอร์ไฟจอยแบบปลอมๆตรงแขนท่อนบนก็หมุนได้360นะเนี่ยหมุนได้ลื่นเลยนะแล้วก็นี่จุดขยับตรงแขน2จังหวะไม่มีติดนะครับเพราะว่าอุลตร้าแมนทีก้านี่แทบไม่มีเกราะให้ติดเลยนะ แล้วตรงช่วงข้อพับขานี่ยกลงได้นะแล้วก็เตะไปข้างหลังเตะไปด้านข้างได้เยอะเลยนะแล้วก็เตะไปด้านหน้าดูแล้วก็นี่ครับจุดขยับข้อพับ2จังหวะสุดประมาณนี้เลยแล้วก็นี่ตรงขาหนีบก็สามารถที่จะโยกไปข้างหลังได้โยกไปข้างหน้าได้นะแล้วตรงแขนขาท่อนบนก็หมุนได้360เลยหมุนได้รอบนี่แล้วก็ข้อเท้าก็เหมือนเดิมนะครับเป็นจอยกลมเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะจากที่แบบเคยปรามาสว่าเอ้ยเอามาทำไมวะประมาณตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยผมชอบอ่ะมันสวยเลยอ่ะโอ้โหแล้วซีเคทที่เป็นตัวทองทั้งตัวมันจะสวยขนาดไหนวะดูดิไอตัวนี้นี่คือสีเงินแบบเงินไม่ธรรมดาผมว่ามันเงินวาวกว่าเงินมันวาวกว่าเนี่ยมันวาวกว่าอุลตร้าแมนทีก้าร่างพาวเวอร์ไทอีกอ่ะเนี่ยโอ้โหอย่างสดอ่ะมันเหมือนมันชุบแสงมาเลยแล้วเนี่ยอันเนี้ยโอ้นี่ถ้าเป็นสีทองผมว่ามันก็น่าจะเป็นทองแบบทองวาวเลยอ่ะโอ้โหสวยมากนะครับเนี่ยสำหรับบอดี้ใหม่นะไอช่วงท้องจะเรียกว่าบอดี้ใหม่ดีไหมนะเพราะว่ามันปรับก็คือมันส่วนใหญ่มันจะปรับไอช่วงนี้หมดเลยนะแต่ว่าเวลามันประกอบมันจะมีส่วนที่แตกต่างกันตรงช่วงท้องนะข้างในกลไกมันอ่ะที่มันเหมือนเป็นบอดี้ใหม่ก็คือตรงกลไกช่วงท้องท่านนั่นเองนะนอกนั้นเหมือนจะปรับทรงนิดนึงอ่ะคือเพิ่มให้มันดูแบบไม่ผอมลงนิดนึงอ่ะแค่นั้นเองอ่ะดูดิรูปทรงมันก็แบบโอ้โหดูเท่ขึ้นเลยอ่ะเนี่ยจากดูผอมๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติมองแบบผ่านๆก็เหมือนกันนะแต่ถ้าดูแบบละเอียดหน่อยนะจะรู้สึกว่าไอเนี่ยมันจะดูสมส่วนแล้วดูมีทรงพลังนะมันดูหนาเนี่ยโอ้โหถือว่าผมเรียกว่าเป็นบอดี้ใหม่ได้หรือเปล่าวะ ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดแล้วกันมันก็ไม่ใช่บอดี้ใหม่นะมันก็เก่าหมดอ่ะแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนช่วงเนี้ยทั้งหมดแบบปรับแก้นิดนึงอ่ะน่าจะเป็นรุ่นแบบรุ่น plus นะแบบปรับปรุงอ่ะถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ค่อนข้างสวยมากอ่ะดูดิโคตรเท่อะแล้วเดี๋ยวมาดูครับของที่เขาให้มาก็จะเป็นไอ้นี่ครับเนี่ยยานมีฐานแล้วก็มียานแค่นั้นเองนะยานก็เป็นยานของมนุษย์โลกอ่ะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนยิงออกมาเป็นลำแสงว่ะนะเพราะมันใสอ่ะน่าจะเป็นแบบยิงแสงมั้งนี่ผมก็มาติดไว้นะไม่งั้นถ้าไม่ติดไว้เดี๋ยวหาย แล้วก็มียานลำเล็กๆนะจิ๋วๆแล้วก็มีตัวถันขาเอาไว้หนีบเนี่ยขาหนีบเอาไว้หนีบตัวโมเดลนะเนี่ยมีแค่นี้เองนะสำหรับอุลตร้าแมนฐานมันแล้วก็มีนี่ครับเอฟเฟกต์ยิงลำแสงนี่อ่ะโอ้โหเวลามันจะแบบเนี่ยเวลามันจะยิงลำแสงก่อนจะมีเอฟเฟกต์ที่มันยิงสเปเซียมนะมันก็จะต้องอย่างนี้ก่อนอ่ะแปรบใช่ไหมแล้วก็ยิงลำแสงมันไม่มีลำแสงมาให้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีลำแสงมาแล้วไงมันก็เลยเหมือนกับเนี่ยท่าเนี้ยขาดเนี้ยแล้วก็เป็นตัว C ล็อกนะล็อกที่แขนไม่จะเป็นจะต้องถอดหน้าอกออกมานะถ้าถอดเข้าถอดหน้าอกนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหจี๊ดมากเลยเหมือนกับอุลตร้าแมนดักหลบเซโร่อ่ะอันนั้นอ่ะต้องมานั่งเปลี่ยนหน้าอกอ่ะโคตรจะเหนื่อยอ่ะ แต่เนี่ยเป็น C ล็อกเสียบเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนหน้าอก
ผมเห็นของโบคีเขาต้องเปลี่ยนหน้าอกนะถึงจะทำท่านี้ได้แต่นี่ไม่จำเป็นนะเนี่ยเราจัดเลยนะโอ้โหแล้วนี่มันไม่ใช่สีพลาสติกใสนะแต่มันเป็นแบบกากเพชรน่ะมันเป็นเอฟเฟกต์แบบกากเพชรนะครับเนี่ยมันจะแวบประกายปิ้งเป็นกากเพชรอมทองนิดด้วยนะเนี่ยไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่านะแต่ของผมนี่ผมเห็นเป็นกากเพชรสีอมทองโคตรสวยอะเนี่ยแล้วยิงออกมาเงี้ยฟ้าบแล้วก่อนที่จะไปยิงเป็นลำแสงโคตรเท่บอกเลยนะตัวนี้นี่ผมให้10เลยอะจริงๆก็ให้10เกือบหมดเลย ยิ่งตัวใหม่ๆนะผมว่ายิ่งทำมาโคตรดีอะสวยมากเลยอะเนี่ยไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับลืมไปครับมือมันก็จะแถมเป็นมือกำหมัดมาคู่หนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนี่ครับมือแบแบบยิงลำแสงสเปเชียลนะนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับอุลตร้าแมนทีก้านะครับล่างมันติไทยโคตรเท่มาเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยกันเร็วๆเลยได้อะไรวะหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ซีเค็ดแล้วอ่ะผมอะแรกๆก็ได้ประจำโอ้โหนี่ครับดาร์คทิกเกอร์แม่แค่การ์ดยังเท่เลยว่ะมาครับตัวถัดไปก็คือดาร์คทิกเกอร์นั่นเองนะโอ้โหดูครับไอตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหทำไมมันเท่จังวันนี้แบบลวดลายโอ้โหแบบมันสุดเลยว่ะโคตรสวยอ่ะเนี่ยแต่เสียดายนะสำหรับตัวนี้นะคือมันมีแค่ฐานมาโดดๆเลยนะคือไม่มีเอฟเฟกอะไรทั้งสิ้นนะยกเว้นในตรงเนี้ยเอฟเฟกตรงที่ตัวนะแต่เอฟเฟกที่ฐานไม่มีเลยนะแบบเอฟเฟกแสงระเบิดอะไรเงี้ยไม่มีนะเนี่ยมันมาเพียวๆอย่างนี้เลยเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูตัวดาร์คทิกเกอร์กันนี่สำหรับดาร์คทิกเกอร์นี่ก็จะแบบนี้เลยนะมันจะมีเอฟเฟกแถมมาให้นะซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นเอฟเฟกแบบยางอ่ะแล้วมันต้องใช้แบบเสียบรูล็อกเข้าไปเนี่ยไอตัวนี้ขยับได้ด้วยนะเนี่ยมันเป็นจอยกลมเนี่ย2 อันเลยนะแบบสายฟ้าแป๊บเป็นออร่าดาร์กแห่งความมืดเนี่ยแล้วมันเป็นยางนะครับนี่มันเล่นแบบเอาไอเนี้ยด้านหน้าด้านหลังมาเสียบตรงรูอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบยางยืดอ่ะเนี่ยแบบยางแบบเนี่ยดัดได้เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปล็อกด้านหน้าด้านหลังนะอย่างเงี้ยเนี่ยมีรูให้เสียบรู4รูให้เสียบเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยเอฟเฟกต์มันเป็นประมาณนี้นะสำหรับ Dark Trigger และนี่คือตัวมันครับมาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ของมันก่อนนะครับนี่ไอตรงนี้ครับคือจุดเด่นของ Dark Trigger เลยนะมันเหมือนมีอาวุธมาด้วยว่ะเนี่ยอาวุธมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแกะมาดูนี่และนี่คืออาวุธของ Dark Trigger นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคือโอ้โหบอกเลยนะปกตินะอาวุธเนี้ยมันก็จะเพ้นด้านนี้มานะนี่มันเพ้นมา2ด้านเลยว่ะปกติมันจะเพ้นแค่ด้านเดียวนะแต่นี่มันเพ้นมา2ด้านเว้ยนี่เพียงแต่ว่าตรงนี้มันมีสีเหลืองทองนะแต่ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีเม็ดอันนี้มันมีเม็ดสีฟ้ามันเกี่ยวกับด้านหน้าด้านหลังหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะแต่ว่าโดยรวมก็เคลือบมาเหมือนกันหมดนะยังดีกว่าแบบขาวโล่นไปด้านเดียวนะอันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะแต่ของผมนี่รู้สึกว่าหลุด QC ว่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันออกมาไม่เท่ากันเว้ย ดูเดี๋ยวสีน้ำเงินน่ะเนี่ยมันออกสีขาวมันแทนที่จะเต็มตรงนี้นะมันไม่นะเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้มันแหว่งมาเยอะเนี่ยเทียบกับด้านนี้เนี่ยด้านนี้ยังเต็มเลยนะเนี่ยของผมแบ่งไปนิดนึงว่ะเนี่ยสงสัยอันนี้หลุด QC และอันนี้อาวุธมันไม่ธรรมดานะมันสามารถที่จะเดี๋ยวเนี่ยด้านเนี้ยเนี่ยมันสามารถกางได้นะเว้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องค่อยๆดัดเนี่ยมันดัดเป็นอย่างนี้ได้อ่ะเนี่ยเป็นธนูเลยอ่ะเนี่ยนี่ก็ค่อยดัดหน่อยนะมันยังฟิตอยู่เนี่ยเหมือนเป็นกรรไกรเลยอ่ะเป็นดาบเป็นธนูได้ใช่ป่ะเนี่ยโอ้โหถือว่ามีลูกเล่นนิดนึงนะมาเดี๋ยวไปดูในตัวของ Dark Trigger กันโอ้โหแบบดูดีเทลก่อนครับโคตรสวยดูที่หน้าตามันก่อนครับดูตาของมันครับตาของมันนี่คือแบบเป็นตาใสแล้วก็มีลายดำอ่ะโอ้โหโคตรเท่อะคือมันสวยแบบจัดๆเลยอ่ะเนี่ย
ดีเทลมาแบบครบครันเลยนะครับโอ้โหสวยมากมันก็จะมีบางส่วนที่เป็นลายเพ้นท์นะแต่บางส่วนก็ไม่ใช่ลายเพ้นท์นะมันเป็นแบบเกราะเลยอะเนี่ยมันเป็นเกราะชุดเกราะของมันมีเดินลายเนี่ยเกาะไหล่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะสองฝากซึ่งโอ้โหดาร์คทิกเกอร์ทำไมมันเท่กว่าไอ้พวกดาร์คตัวอุลตร้าแมนอื่นๆวะ เนี่ยตรงขานี่ก็เป็นแบบเกราะเลยนะใส่เกราะมาแล้วเนื่องจากว่าไอตัวค่ายคิเพเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบบอดี้ของมันก็คือดูแล้วผอมแห้งแรงน้อยแบบหุ่นเพียวโต้ลมแล้วนะเวลามันใส่เกราะพวกนี้เนี่ยมันเลยทำให้ดูแบบโอ้โหมันสมาร์ทอะปกติถ้าตัวมันแบบแบบโอเคอยู่แล้วนะพอมันใส่เกราะเข้าไปเนี่ยมันจะดูหนาๆเทอะทะนะแต่สำหรับตัวคิเปนี่คือมันผอมอยู่แล้วอะแต่พอมันใส่เกราะเข้าไปอะโอ้โหโคตรเท่คือมันสมส่วนดูดีเลยอะเนี่ยดูดิโอ้โหนี่ผมนึกถึงภาพไอ้คาเมนไรเดอร์เลยนะที่คิเพมันได้ลิขสิทธิ์ไปนี่ถ้ามันออกมาเป็นคิเพเซโร่อันนี้เนี่ยแล้วมันเป็นคาเมนไรเดอร์นะแล้วมันใส่เกราะแล้วมันได้ประมาณนี้นะผมว่าแม่งโคตรสวยอะเนี่ยดูดิโคตรเท่อะดูดิด้านข้างด้านหลังด้านหลังโอเคมันจะไม่เพ้นนะแต่มันจะไม่เพ้นตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเนี่ยดูดิตรงนี้ก็ไม่ได้เพ้นนะมันดำแต่ว่ามันอุตส่าห์เติมเป็นลายมานะแบบเป็นปั้นลายมามันไม่ใช่เป็นแค่รอยเพ้นปกตินะแต่มันจะเป็นลายเลยอะเนี่ยดูดิมันใส่เกาะมาโอ้โหเนี่ยตัวนี้ถือว่าสวยมากเลยนะมาเดี๋ยวมาดูจุดขยับก่อนครับจุดขยับหัวก็ขยับได้รอบทิศนะดีที่ไม่ติดไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้มันแบบยื่นมาขยับไม่ได้ด้วยนะไอ้ตรงบ่ามันเนี่ยแหลมๆแต่ว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหานะเพราะว่าเกาะไหล่มันติดกับหัวไหล่เลยทำให้ยกแขนได้สุดอย่างนี้เลยแต่ว่าขยับไม่ได้นะไหล่อ่ะมันฟิกมาเลยนี่แต่ว่าสามารถที่จะกางแขนได้ขนาดนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะนี่ตรงนี้ก็หมุนได้นะ360องศาแขนท่อนบนแล้วก็จุดขยับข้อพับดับเบิลจอยโอ้นี่ก็ยังได้สุดอยู่นะนี่มันจะมีหนามแหลมๆด้วยแล้วก็ข้อมือก็เป็นบอลจอยนะขึ้นลงได้นี่ปกติจุดขยับบอดี้อันนี้ก็เป็นบอดี้แบบเก่านะยังไม่ใหม่นะยังเป็นเหมือนเดิมนะมันเหมือนจะเป็นเฉพาะทีก้าเนี่ยจุดขยับก็จะเหมือนเดิมนี่หมุนได้โดยรอบนี่ถ้าอยากจะเพิ่มก็เนี่ยสามารถดันขึ้นมาได้ก็จะเงยหน้าได้เยอะขึ้นแล้วก็ก้มได้มากขึ้นประมาณนี้เลยนะโอ้โหแล้วก็นี่จุดขยับตรงขาหนีบหมุนซ้ายหมุนขวาได้ยกลงได้แล้วเตะไปด้านหลังไม่มีติดขัดนะครับเตะไปด้านข้างไม่ได้นะเพราะว่ามันติดไอ้ตรงเกาะเนี่ยเกาะขาท่อนบนเนี่ยมันติดแหลมๆแล้วมันเลยง้างได้แค่เนี้ยสองข้างเลยนะง้างได้แค่นี้เตะไปข้างหน้าก็ไม่มีสะดุดอะไรนะแล้วก็นี่ข้อพับตรงขาเหมือนเดิมนะไม่มีติดแล้วก็ข้อเท้าก็เป็นบอลจอยหมุนได้360องศาส่วนตรงขาท่อนบนก็นี่ยังหมุนได้นะ360ไม่360เดี๋ยวมันติด ติดตรงนี้ละเนี่ยแต่โดยรวมก็ถือว่าขยับได้ตามมาตรฐานนะโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ้โหดีเทลสวยมากๆเลยอะโคตรสวยเลยดีกว่านะผมชอบอะไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์ด้านอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วก็ของที่เขาให้มานอกจากอาวุธแล้วนะก็จะมีนี่มือของเขาก็จะเป็นมือแบบเนี่ยสามารถกำอาวุธได้นะมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะสามารถจะจับอาวุธทางมือซ้ายมือขวาได้นะแล้วก็เป็นมือแบแบบนี้มาอีกคู่หนึ่งเนี่ยมือแบหลวมๆอย่างเงี้ยคู่หนึ่งเนี่ยมีแค่นี้นะมือมี2คู่ตามมาตรฐานของคีเพเลยนี่แต่ข้อเสียคือเอฟเฟกต์ฐานไม่มีนะมันมีแค่ฐานนี้มาเปรียบเปล่าๆเลยนะไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็มีการ์ดมาให้อันหนึ่งนี่และนี่คือทั้งหมดของ Dark Trigger นะโอ้โหบอกเลยว่าสวยอีกแล้วครับท่านมาครับตัวที่5ถุงหนาอย่างนี้สัตว์ประหลาดบอกว่าโชนั่นไง
กอซ่านะครับเป็นไคจูผมก็ค่อนข้างจะชอบไคจูนะเพราะว่าผมเป็นพวกสายบ้าพลังชอบสัตว์ประหลาดด้วย ก่อนจะไปตัวถัดไปนะนี่ผมให้ดูตัวนี้ก่อนเลยครับนี่ก็คือสัตว์ประหลาดไคจูตัวแรกของค่ายคิเพที่เป็นกล่องสุ่มนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวไซก๊อกนั่นเองครับนี่ก็เป็นตัวสัตว์ประหลาดจากเรื่องอุลตร้าแมน X นะถ้าจำไม่ผิดนี่ไอตัวแรกก็จะเป็นไคจูตัวนี้แหละครับส่วนโวลุ่ม4มันมาจากโวลุ่ม3นะโวลุ่ม4ไม่มีไคจูฉะนั้นไอตัวนี้จะเป็นไคจูตัวแรกของค่ายคิเพซึ่งออกมานี่ก็ถือว่าผมว่าดีเทลก็ถือว่าสวยดีนะผมก็รู้สึกแอบแบบอุ้ยก็ชื่นชอบนะตอนแรกนะก็ว่ามันสวยมันเฟี้ยวดีแต่ว่าจุดขยับมันถือว่าแบบโอ้โหขยับได้ค่อนข้างจะติดขัดเยอะแยะเลยเพราะว่ามันแบบมันขยับเล่นแล้วยังไม่ค่อยสนุกนะแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันเหมือนของเล่นมันรู้สึกเหมือนกับมันก็จริงมันก็เป็นของเล่นนะ แต่เวลามันจับขยับมันรู้สึกมันไม่ได้กลิ่นอายของความทรงพลังหรือเป็นสัตว์ประหลาดหรือที่ทำให้ผมเล่นแล้วรู้สึกมันว้าวคือจับมาแบบแอคท่าแล้วว้าวนะมันดูแล้วแบบเหมือนมันก้องแก๊งไปหน่อยนี่ครับแล้วที่สำคัญเลยนะจุดแย่ที่สุดเลยนะที่ผมไม่ค่อยชอบเลยสำหรับเจ้าตัวไคจูตัวแรกของคิเพนี่ก็คือว่ามันมีขนาดที่ตัวเตี้ยกว่าอุลตร้าแมนนะปกตินะสัตว์ประหลาดนะถ้าจะให้อลังการมันต้องตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนสักหน่อยนึงนะเนี่ยผมเทียบให้ดูเลยนะเนี่ยวัดที่ขาเห็นไหมครับจะสังเกตว่าอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยหัวมันจะสูงกว่าไอหัวของไซก๊อกอีกเนี่ยแล้วเวลามันยืนเทียบกันนะแล้วแบบโอ้โหมันรู้สึกว่ามันดูความน่าเกรงขามของมันความทรงพลังของไคจูมันลดลงสำหรับผมนี่คือไคจูมันต้องแบบบ้าพลังมันต้องตัวใหญ่กว่าตัวเอกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่มันคือแบบโอ้อะไรวะตัวมันเล็กมันก็เลยแบบด้อยไปเลยนะแค่ความสูงของมันนี่ก็ทำให้แบบว่าความเป็นสัตว์ประหลาดมันลดต่ำลงเลยเพราะว่ามันเป็นงานชิ้นเดียวกันนะมันก็ควรจะแบบมีไซส์ที่ใหญ่กว่าอุลตร้าแมนสักหน่อยนึงนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเตี้ยกว่าอุลตร้าแมนก็เลยแบบโอ้โหมันก็รู้สึกว่าความอลังการมันลดลงแต่พอไม่ใช่กับตัวนี้ครับ ตัวที่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะนั่นก็คือตัวถัดไปเลยนะนั่นก็คือเจ้าไคจูที่ชื่อว่าโกซ่านั่นเองครับนี่ โอ้โหบอกเลยนะผมโคตรจะประทับใจตัวนี้เลยแล้วนี่ก็คือไคจูตัวที่2ของค่ายคิเพโวลุ่ม5นับมาในโวลุ่ม5นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูจุดด้อยที่มันกบไปเลยนะนั่นก็คือมาวัดส่วนสูงกับอุลตร้าแมนเลยนะนี่พอวัดแล้วรู้สึกว่าเห็นไหมครับมันสูงกว่าอุลตร้าแมนทีก้าหน่อยนึงนะนี่ครับหัวมันจะสูงกว่าหน่อยนึงโอ้โหซึ่งทำให้มันดูทรงพลังนะโอ้ยแบบ มันต้องอย่างนี้ดิคือถ้ามันสูงแบบสูงกว่าหน่อยนึงมันจะรู้สึกว่าเวลามันซัดกันเนี่ยมันจะได้ฟีลเนี่ยดูเดี๋ยวมันได้ฟีลลิ่งเลยฮะมันชนกันแบบฟีลลิ่งแบบโอ้ได้เลยแบบถึงแม้จะเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนกับเป็นสัตว์โง่ๆที่แบบไม่ค่อยมีหัวคิดนะแต่ว่าเนื่องจากว่าพละกำลังมันใหญ่ตัวมันต้องใหญ่นะเราจะได้สู้กับอุลตร้าแมนได้แบบสูสีนะอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ถ้ามาเทียบกับตัวนี้รู้สึกมันเล็กเลยเนี่ยพอมาเทียบแล้วมันตัวมันเล็กเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิความน่าเกรงขามมันหายไปเลยนะเพราะว่าตัวมันเล็ก แค่นั้นเองนะแล้วก่อนที่จะไปดูจุดขยับนะเดี๋ยวมาดูดีเทลก่อนดูดีเทลครับหน้าตาดูเขาจัดดีเทลมาครับโอ้โหถือว่าสวยมากเลยนะเนี่ยการแยกทรงแยกสีนี่คือแบบมันแยกสีมาได้ครบครันเลยมั้งเนี่ยดูดิเนี่ยทั้งตัวดูดิขนาดเล็บนะขนาดเล็บมันก็ยังมีสีดูดิเนี่ยมันยังทาเล็บเป็นสีแดงเลยนะไม่ได้มาเป็นชิ้นเดียวนะเว้ยเนี่ยปากก็แบบเนี่ย2 สีนะแล้วที่สำคัญเนี่ยฟันมันก็แยกสีมานะครับ เห็นฟันเล็กๆกับฟันบนฟันล่างมันก็เพ้นสีมาหมดแล้วด้วยนะโอ้โหดูดินี่คือดีเทลของมันที่ผมจะติได้ว่าที่มันลงมาไม่ครบก็มีอยู่แค่ไอ้ปุ่มกลมๆสีเทาๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะมีประมาณ3 ปุ่มนะที่มันไม่ได้ทานะ
อันนี้ผมก็เข้าใจได้นะเพราะมันจะเพ้นด้านเดียวอะแล้วคราวนี้มันเป็นแบบประกอบอะแล้วมันก็พ่นแต่ด้านเดียวแล้วเขาออกแบบมาค่อนข้างดีอะมันเลยทำให้เหมือนกับสีแม่งครบหมดเลยอะโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรชอบอะตัวเนี้ยที่ผมชอบนะเพราะว่ามันขยับเล่นสนุกนั่นเองครับนี่มันเริ่มก่อนเลยนะนี่ตรงนี้เลยครับจุดสำคัญของไคจูนอกจากความสูงแล้วนะมันจะต้องอ้าปากได้เว้ยเนี่ยไอโกซ่ามันอ้าปากปิดปากได้ครับเนี่ยมันเพิ่มความอลังการสำหรับเจ้าตัวไซก๊อกคือมันทำไม่ได้ครับสิ่งที่มันทำได้คือมันหมุนได้แค่หัวแบบเนี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวจริงของไซก๊อกมันหมุนหัวอย่างนี้หรือเปล่านะคือมัน มันใช่เหรอวะ มันหัวมันเป็นควงสว่านอย่างนี้เหรอเนี่ยมันดูไม่สมจริงแล้วนี่ฟันมันนะครับมันเปิดปากไม่ได้เนี่ยมันทำให้ร้องอ้ากอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรือจะมากัดอุลตร้าแมนก็ไม่ได้นะเพราะปากมันปิดสนิทเนี่ยโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับนี่นอกจากจะแยกฟันมาให้นะยังเปิดปากได้อีกขึ้นลงโอ้โหดูดิแล้วที่สำคัญมันขยับคอได้ครับเนี่ยเห็นไหมถึงคอมันจะสั้นนะแต่มันขยับได้แต่ไซก๊อกนะคอยาวเป็นยีราฟนะแต่แข็งเป็นท่อนเดียวเลยครับติดกับหน้าอกเลย ไปไม่ได้นะนอกจากหัวหมุนอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิแล้วตัวนี้ที่บอกได้เลยนะว่ามันดูทุ่งแขนก่อนแขนมันก็สามารถกางได้แค่นี้นะเพราะว่ามันติดเกาะไหล่มันละเนี่ยเกาะไหล่มันติดแต่แขนก็สามารถยกได้หมุนได้360นะแล้วก็ไอช่วงข้อพับมันอะอาจจะไม่ใช่ดับเบิลจอยนะแต่ว่ามันก็สามารถขึ้นลงได้ประมาณหนึ่งอย่างนี้แล้วมือมันนะครับนอกจากจะมีเล็บที่ทาเป็นมาให้สวยงามแล้วนะก็ขยับได้นะเป็นบอลจอยขึ้นลงได้หมุนซ้ายหมุนขวานี่ช่วงบอดี้ก็ยังขยับอะไรไม่ได้นะคือมันจะเป็นแผ่นเดียวท่อนเดียวมาเลยขาก็แบบเนี่ยเป็นบอลจอยยกไปด้านข้างไม่ได้นะติดได้แต่ไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังแต่ว่านี่ครับตรงช่วงขาท่อนล่างนี่มันขึ้นลงได้นะอย่างเงี้ยส่วนอันนี้เหรอไอตัวไซก๊อกนี่คือมันเป็นท่อนเดียวนะท่อนบนหัวเข่าท่อนล่างอันเดียวกันเลยนะเป็นชิ้นเดียวเลยขยับได้แค่นี้โอ้โหแพ้อีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้มันมีแบบเนี่ยขึ้นมาลงไปได้แล้วข้อเท้ามันก็แบบนี้ครับหมุนได้ขยับได้นิดนึงขึ้นลงเนี่ยซ้ายขวาโอ้โหแล้วที่สำคัญหางมันนะครับหางมันเป็นนี้ครับเนี่ยเป็นบอลจอยต่อกันยาวอย่างนี้เลยนะเนี่ยอาจจะหลุดง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันติดขอบเนี่ยแล้วพอเราดัดมากไปมันก็อาจจะหลุดบ้องไปแต่ว่ามันทำให้แบบเนี่ยจัดองศาของหางได้นะนี่มันเป็น1 2 3 3ท่อนนะเนี่ยดูดิจะจัดผิดไปทางไหนก็ได้นะนี่เนี่ยมันจะเป็นบอลจอยอย่างนี้นะคือก็โอกาสก็มีหลุดก็มีนะแต่ถ้าเราบิดองศาถูกมันก็จะไม่หลุดนะครับคือมันไม่ได้หลุดง่ายว่างั้นอ่ะนี่คือเราบิดไปแล้วมันไปสุดขอบมันนี่คือจับเล่นโคตรมันน่ะส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้คือหางมันน่ะมันไม่ใช่เป็นบอลจอยอ่ะหางมันเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะเป็นแท่งเสียบเดือยเสียบอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้พอมันจับขยับมันได้แค่อย่างเงี้ยหมุนซ้ายหมุนขวาแต่ตัวนี้เป็นบอลจอยนะครับทำให้หมุนได้อิสระเนี่ยได้แค่นี้เองนะหางมันครับเนี่ยโอ้โหคืออย่างนี้นี่คือแกถึงบอกนะว่ามันดูเหมือนกับเป็นของเล่นน่ะที่ไว้หมุนเฉยๆอ่ะแต่อันเนี้ยสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังครับ เนี่ยโอ้โหผมจัดหางนี่ทั้งวันเลยโคตรมันอ่ะเนี่ยจะปัดหางปัดท่าอะไรดีแล้วหางมันก็ยาวด้วยนะเนี่ยโคตรเท่ปากก็ขยับได้หางก็จัดได้อีกขาก็ขยับได้2ชั้นโอ้โหเนี่ยผมนึกว่าเป็น HF Figure Art เลยนะมันค่อนข้างจะเหมือนเลยของบันไดเลยนะแบบย่อส่วนออกมาเนี่ยตัวนี้ผมว่าแม่งสวยมากเลยอ่ะเนี่ยสำหรับไคจูตัวที่2ของค่ายคีเพย์นี่ผมให้10เต็มเลยนะเนี่ยถ้าจะให้ดีนะตรงเนี้ยถ้าขาท่อนตรงน่องตรงเนี้ยสามารถง้างออกด้านข้างได้นะผมว่าแม่งเพอร์เฟกต์เลยอ่ะแทบจะเรียกว่าสมบูรณ์เลยอ่ะถึงแม้จะขยับตรงช่วงท้องไม่ได้ก็ตามนะผมว่าแค่นี้มันก็แบบไคจูนี่ขอให้แค่ขยับปาก
ตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนมีหางยาวๆหมุนได้แบบอย่างเงี้ยโอ้โหแค่นี้นี่คือแบบโคตรฟินอะเอาไว้จัดท่าสู้กับอุลตร้าแมนนี่อย่างมันครับตัวนี้โอ้โหเนี่ยผมโคตรชอบเลยอะคุ้มมากนะสำหรับไอ้เจ้าตัวเนี้ยตอนแรกผมก็นึกว่าธรรมดานะที่ไหนได้นี่คือหนึ่งในตัวโปรดเลยว่ะ ส่วนของที่เขาให้มานี่คือผมประหลาดใจมากเลยนะโอเคนี่เราได้การ์ดมาเป็นปกตินะการ์ดโกซ่าก็โอเคนะเท่อยู่นี่ที่ผมได้มานะโคตรประหลาดเลยอันนี้คือมันเป็นหลังมือของไอ้เจ้าตัวโกซ่านะเป็นมือด้านไหนว่ามือซ้ายวะเนี่ยอันมันเป็นอะไรนะไม่รู้ทำไมมันเกินมานะแล้วก็ผมได้มือของอุลตร้าแมนมาอย่างเงี้ยทำไมมันให้มืออุลตร้าแมนมาวะ มันเข้ากันไหมวะเนี่ยอันนี้ผมก็แปลกใจนะไม่รู้ว่าทำไมมันแถมมืออย่างนี้มาให้วะแปลกมากเลยสำหรับเจ้าตัวโกซ่าเนี้ยมาเหลืออีก4 กล่องสุดท้ายโชว์โอ้ยโอ้โหอุลตร้าแมนทิกเกอร์นั่นเองนี่โคตรเท่ตัวถัดไปนี่ก็ถือว่าอลังการงานสร้างอีกแล้วครับท่านโอ้โหกับตัวนี้เลยครับนี่อุลตร้าแมนทิกเกอร์นะดูดิโอ้โหโคตรอลังการก็ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนที่เป็น New Generation ยุคใหม่ของอุลตร้าแมนทีก้านะนั่นก็คือทิกเกอร์นั่นเองครับเห็นเขาว่ามันเป็นลูกของอุลตร้าแมนทีก้าซึ่งผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องนะแต่ว่าลักษณะดีไซน์มานี่คือเรียกได้ว่าแบบปรับปรุงมาจากอุลตร้าแมนทีก้าเลยนะรูปร่างหน้าตาก็เหมือนทีก้านะเพียงแต่ว่าจะต่างกันตรงที่เกาะแล้วก็สีมันนะโอ้โหจะดูครับโอ้โหโคตรเท่ครับเนี่ยพอมันให้แสงเอฟเฟกต์มายิงพลังแล้วมาจัดทรงแบบคีเพย์ที่เป็นจุดเด่นนะโอ้โหมันสวยแล้วมันเฟี้ยวอย่างนี้วะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวอุลตร้าแมนทิกเกอร์กันดีกว่าครับนี่ทิกเกอร์มันก็จะแถมเอฟเฟกต์เป็นสเปเซียมแบบใสๆอย่างนี้มาเลยนะก็เป็นตัวซีล็อกนะล็อกกับข้อมือมันเป็นซีล็อกโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของอุลตร้าแมนทิกเกอร์กันครับเนี่ยโอ้โหคิปเพย์เขาดีไซน์อุลตร้าแมนทิกเกอร์มาจัดรายละเอียดได้แบบสวยมากเลยอ่ะคือจุดเด่นมันเด่นเลยนะไอ้ตรงช่วงเกาะอกเนี่ยเกาะอกมันเป็นลายแล้วก็สีทองมาโอ้โหแล้วทองมันก็ทำมาสวยด้วยนะเนี่ยมันทองสวยเลยอะแล้วประจวบเหมาะกับตาใสด้วยนะเนี่ยตาใสสีเหลืองออกมาเนี่ยครับโอ้โหมีแสงที่ตาเลยว่ะเนี่ยโอ้โหโคตรสวยอะเนี่ยแล้วดีเทลของอุลตร้าแมนทิกเกอร์นี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอุลตร้าแมนทีก้านะแต่ว่าเขาพ่นแซมทองออกมาได้แบบหูตรงหูอะไรสวยมากเลยอะดูดิของอุลตร้าแมนทีก้ามันจะออกแบบเงินแดงนะอันนี้ก็จะออกแบบเงินม่วงแบบแดงเป็นส่วนเสริมนะแต่ม่วงนี่คืออย่างหลักเลยอะส่วนทีก้านี่คือจะแดงหลักนะน้ำเงินม่วงนี่ก็จะแบบเป็นรองเนี่ยมันจะสลับกันแต่โอ้โหดูครับนี่ด้านหลังก็โอ้โหดีเทลสวยมากเลยนะร่องรอยสวยเลยอะแต่สีอย่างเดียวคือไม่ใช่ตัวพิเศษนะมันก็เลยไม่มีเพ้นท์ลายด้านหลังมาให้ก็จะม่วงเมทัลลิกเลยอะเนี่ยแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวมาดูจุดขยับกันครับจุดขยับก็เป็นบอดี้แบบเปล่าๆเหมือนกันเลยนะเป็นลักษณะพิเศษของค่ายคิเพเขาหัวก็จะขยับได้โดยรอบเหมือนเดิมจะขึ้นลงเงยหน้าได้หมดนะไม่ค่อยติดขัดอะไรนะเพราะมันไม่มีอะไรให้ติดนะ แล้วตรงเกาะไหล่นี่ก็คือมันค่อนข้างจะสั้นนะมันก็เลยเนี่ยสามารถที่จะยกแขนได้ออกมานิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังติดเกาะไหล่อยู่นะแล้วก็สามารถยกแขนด้านข้างได้ขนาดนี้เลยเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรติดขัดครับจุดขยับคล้ายๆเดิมเลยนี่หมุนตรงนี้ได้360มีบัตเตอร์ไฟจอยแบบปอมๆมานิดนึงเนี่ยบิดไปข้างหน้าได้บิดข้างหลังได้เหมือนกันเนี่ยเป็นบัตเตอร์ไฟจอยนี่เขาพับปึ๊บก็ได้สุดเหมือนกันครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ช่วงหน้าอกกับช่วงท้องก็เป็นบอลจอยนะเหมือนเดิมบิดลงได้หงายหน้าขึ้นก็ได้นี่
สามารถยืดได้เหมือนทุกตัวเลยนะนี่คือจุดเด่นของค่ายคีเพย์แล้วก็นี่ขาหนีบสามารถที่จะดันไปข้างหลังได้นี่ดันมาข้างหน้าได้แล้วก็ยกลงได้แล้วก็เพื่อจะเตะขาไปด้านหลังได้ขนาดนี้เตะด้านข้างได้180ครับไม่มีอะไรติดนะครับแล้วก็เตะมาข้างหน้าประมาณนี้เลยแล้วก็พับขาได้สุดเหมือนกันทุกตัวนะครับเพราะว่าบอดี้เดียวกันหมดนี่แล้วก็จุดขยับที่ขาเป็นบอลจอยโอเคก็จุดขยับก็คร่าวๆประมาณนี้นะเหมือนกันหมดซึ่งแบบว่าการที่มันเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยมันข้อดีก็คือมันทำให้เราไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าไอจุดขยับนี้มันจะดีหรือไม่ดีไหมเหมือนของบันไดที่เขาจะเปลี่ยนตลอดนะข้อดีก็คืออาจจะแบบว่ามันก็ทำให้มันเหมือนกันหมดแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะแบบไม่ว้าวนะเวลาเราต่อบ่อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ผมอยากให้มันแบบเพราะว่ามันเป็นแบบของสะสมมินินะมันก็ต้องแบบรูปลักษณ์ให้มันเหมือนกันเวลามันยืนด้วยกันมันจะสวยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแค่หัวกับลายแล้วก็เกราะท่านนะแต่ดูรวมๆออกมาแล้วโอ้โหผมชอบสีของค่ายคีเพย์ว่ะเพราะสีของค่ายคีเพย์นี่เขาเวลามันพ่นสีมันชอบพ่นเป็นสีเมทัลลิกมาเนี่ยมันเป็นสีเมทัลลิกซิลเวอร์แล้วก็เมทัลลิกแดงเมทัลลิกม่วงโอ้โหดูดิสวยมากแล้วก็มาดูของที่เขาให้มานะมันก็จะมีมือแบร์แบบยิงสเปเชียมนะลำแสงแล้วก็เป็นมือกำนี่ให้มา2คู่นะคิปเพย์ส่วนใหญ่ก็จะให้มาแค่2คู่แล้วก็มีการ์ดเท่ๆยิงแสงมาใบหนึ่งแล้วก็ฐานนี่มีลำแสงสเปเชียมที่เป็นใสๆมาแล้วก็ฐานก็จะมีแสงเอฟเฟกต์แบบเนี้ยเป็นสีส้มๆกระเด็นออกมาแล้วก็มีตัวฐานยึดให้2อันแบบยาวกับแบบสั้นแล้วก็เป็นฐานแบบโวลุ่ม5 4 กับ 5จะเป็นฐานแบบนี้เลยนะเป็นฐานดินศึกษาเนี่ยโอ้โหโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอุลตร้าแมนทริกเกอร์มาอีกที่เหลือ3 กล่องปึ๊บไปไหนแล้ววะการ์ดโอ้โหเป็นอุลตร้าแมน Z นะครับร่างแกมมาฟิวเจอร์มาครับตัวถัดไปของผมก็คืออุลตร้าแมน Z นะครับเป็นร่างแกมมาฟิวเจอร์นะซึ่งเป็นร่างอะไรผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ดูนะแต่แบบโอ้โหดูครับออกมาอย่างเท่นะมีอาวุธมาด้วยนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยจัดท่าทางได้สวยมากเลยนี่คือจุดเด่นจุดดีของค่ายคีเพย์เลยนะที่มันเปลี่ยนเป็นฐานที่ให้มันมีลูกเล่นเนี่ยเป็นลูกเล่นแบบมายืนเป็นสแตนดี้อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่ครับพอจัดท่าแล้วมันรู้สึกว่ามีความขลังของอุลตร้าแมนขึ้นมาทันทีเลยนะ รอว่าเมื่อไหร่มันจะแถมบ้านแถมตึกเล็กๆมานะโอ้โหมันจะยิ่งเฟี้ยวเลยเนี่ยตอนนี้มันมีแต่เอฟเฟกต์พวกกลุ่มควันเข้ามานะโอ้โหแล้วดูเขาทำควันนะเนี่ยควันมันกับเนี่ยมันมีเหมือนมีละอองใสๆสะท้อนแสงนะก่อนหน้านี้จะเป็นขาวขุ่นๆเหมือนอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ขาวขุ่นๆอันนี้จะเป็นแบบขาวสะท้อนแสงเลยว่ะเนี่ยมันเพิ่มความเฟี้ยวขึ้นมาอีกเนี่ยผมรอตึกเลยนะเนี่ยเมื่อไหร่จะมีตึกแถมสักทีนะ จะได้สร้างเป็นตึกจำลองโอ้โหมันจะยิ่งเฟี้ยวเลยมาเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าตัวอุลตร้าแมน Z ร่างแกมมาฟิวเจอร์กันนี่มาเดี๋ยวมาดูส่วนอาวุธก่อนดีกว่าถอดอาวุธมานี่คืออาวุธของอุลตร้าแมน Z นะซึ่งผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนมันใส่อะไรไม่รู้กลมๆด้วยนะแล้วตรงนี้เหมือนเป็นอันนั้นป่ะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมดเดิลเป็นเมดเดิลมาเสียบอันนี้มันไม่ได้เสียบเมดเดิลเสียบแค่ข้างเดียวเนี่ยส่วนด้านหลังก็โล่งโจ้งเลยนะ ไม่มีทาสีมาให้แต่ด้านนี้ทาให้แล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์ตรงนี้ออกมายิงเป็นดาบแสงเนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็นี่ครับแล้วนี่คือตัวอุลตร้าแมน Z ร่างแกมมาฟิวเจอร์นี่ก็ลายมันดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
ลายมันดูแบบสับสนโอลหม่านเลยตรงเนี้ยโอ้โหแบบเหมือนเปลวเพลิงหรือเปล่าอะไรสักอย่างเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะแบบเป็นจุดๆแต้มๆเหมือนเลอะๆอ่ะลักษณะอารมณ์เหมือนดูเลอะๆนะแต่เกาะก็สวยอยู่นะโหหน้าตาก็แบบหน้าตาก็เท่นะเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิตามันเป็นตาเพชรนะผมสังเกตหลายทีแล้วอุลตร้าแมนแซดตาแม่งเป็นตาเพชรหรือเปล่าวะเนี่ยตามันจะเป็นแบบไม่ใช่ตาใสธรรมดานะมันเหมือนเป็นตาเพชรเลยอะแล้วนี่คืออุลตร้าแมนแซดร่างปกตินะที่ผมมีเนี่ยแต่ตัวนี้นี่คือจะเป็นตาขุ่นนะมันจะเป็นเวอร์ชั่นตาขุ่นน่าจะออกดูเด็กๆด้วยนะ แต่พอมันเป็นร่างแกมมาฟิวเจอร์นี่รู้สึกนี่ดูดิตาใสตัวแซดนี่ใหญ่กว่าเดิมอีกสำหรับร่างนี้นะนี่ก็คือความต่างกันนะแล้วนี่ก็คือน่าจะเป็นร่างอัปเกรดของอุลตร้าแมนแซดที่มีอยู่ตอนนี้นะของเซโร่นี่มีร่างอัปเกรดเยอะสุดแล้ว ส่วนอุลตร้าแมนแซดคือตัวนี้คือตัวแรกนะของค่ายคีเพย์เนี่ยลายก็จะประมาณนี้นี่ข้างหลังก็สวยนะดูดิมันสีทองมันสวยนะผมชอบสีทองของคีเพย์ว่ะมันทองแบบทองสวยดีแต่ด้านหลังก็ยังโล่งๆนะเพราะว่าเป็นตัวธรรมดานะสำหรับร่างนี้นะแล้วก็จุดขยับก็ปกติเลยครับเหมือนเดิมขยับหัวได้เป็นบอลจอยนะขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้ทุกอย่างครับไม่ติดขัดอะไรนี่ยกเว้นเกราะนะเกราะจะมีความที่ยาวและแหลมมากเลยแล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันนะมันทำให้ยกมือแล้วไม่ได้ครับนี่มันจะติดเกาะไหล่ไปแล้วนะแต่กางแขนก็กางได้อยู่นะแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟจอยนะแบบปลอมๆนี่ก็เหมือนเดิมนะครับยืดขยับไปหน้าได้หลังได้แขนท่อนบนก็หมุนได้360นะครับนี่หมุนได้นะเนี่ยหมุนเลยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนี่เนี่ยมาเนี้ยแล้วก็ข้อพับนี่ไปได้สุดขนาดนี้เลยส่วนข้อมือก็เป็นบอลจอยนะขึ้นลงได้หมุนได้โดยรอบปกตินี่ส่วนช่วงตัวก็เหมือนกันครับเป็นจุดเด่นของค่ายคีเพย์นี่ขยับหมุนได้โดยรอบอิสระถ้าไม่พอใจสามารถยืดได้นะนี่มันจะเป็นป้องๆเหมือนป้องตะขาบเลยอ่ะนี่เงยได้เยอะขึ้นลงก็ลงได้เยอะแล้วแต่เราจะจัดท่าเลยนะพอใจแล้วก็ค่อยกดลงเนี่ยตรงนี้ผมชอบมากถือว่าจับเล่นได้สนุกอ่ะคือทุกตัวของค่ายคิเพย์ที่เป็นวอลลุ่มนี้นี่คือจับสนุกทุกตัวแล้วก็จับเล่นโคตรมันอ่ะเนี่ยสามารถเตะไปข้างหลังได้ขนาดนี้แล้วก็เนี่ยด้านข้างสุดนี่เตะมาด้านหน้าได้สุดเลยนี่แล้วก็เป็นข้อพับนะครับดับเบิลจอยสวยงอได้เยอะแขนท่อนขาท่อนบนก็หมุนได้360เลยนะถึงจะดูเหมือนไม่สมจริงนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำให้จุดขยับของเราอ่ะมันง่ายและเล่นง่ายนะคือตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องเน้นสวยมากนะแต่เน้นให้มันเล่นง่ายอ่ะจับสนุกนี่แล้วข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะดูดิโอ้โหก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะนอกจากที่จะเล่นง่ายนะเวลามันจัดท่าทางก็จัดได้อีกนะเพราะว่าของค่ายคิเพย์เขาแถมฐานมาให้เนี่ยแล้วมีฐานมีเอฟเฟกต์แล้วก็มาจัดท่าดูดิโอ้โหแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือตัวมันออกเหลี่ยมอ่ะซึ่งมันให้อารมณ์แบบไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครอ่ะเนี่ยผมชอบตรงนี้สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะไวๆด่วนๆครับตอนนี้ไม่มีซีเกตแล้วเศร้าตอนนี้เหลืออะไรมาอีวิลทีก้ากับไอ้คิริลอยอีวิลทีก้ากลายเป็นคิริลอยนี่ไงมีหน้าถึงไม่มีดวงได้ 2 ตัวสุดท้ายยังทายผิดเลยโอ้โหมาครับตัวต่อไปก็จะมาเป็นตัวร้ายกันบ้างนะซึ่งตัวร้ายตัวนี้นี่ผมไม่ถือว่าเป็นไคจูนะเพราะมันไม่มีหางไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดนะ แต่มันจะเป็นพวกเปรียบแบบเป็นแบบปีศาจที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์นะเนี่ยรูปทรงคล้ายมนุษย์ก็จะผมจะเรียกว่าเป็นปีศาจแล้วกันนี่บอกเลยเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอะไรวะคิริลอยใช้บ่าเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันลักษณะเหมือนกับค้างคาวเนี่ยหน้าตามันดูครับผมเห็นตัวนี้นะของค่ายโบคี
โบคีก็ออกตัวนี้เหมือนกันนะใน Galaxy Version น่ะซึ่งผมไปเห็นแล้วต่างกันเยอะมากเลยอ่ะซึ่งของโบคีเนี่ยดีเทลของมันน่ะมันจะเป็นแบบลายเพ้นท์นะแต่สำหรับคิปเพย์เนี่ยคือมันปั้นเป็นลายมาเลยอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลายมันไม่ใช่เป็นแบบเพ้นสีนะแต่ว่ามันเป็นแบบเนี่ยดีเทลที่เขาทำมาเลยเนี่ยเป็นลายเนี่ยติดกับขาเลยเนี่ยเป็นเหมือนเกาะขาแล้วติดในขาเลยอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพ้นนะของโบคีเขาเป็นเพ้นเป็นสีแต้มเนี่ยสีแต้มแบบอย่างเงี้ยเนี่ยสีแต้มแต่บางช่วงของไอตัวคิริลอยเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่สีแต้มนะคือมันจะเป็นผิวนูนขึ้นมาเลยอ่ะเนี่ยเหมือนเขาทำขาท่อนนี้มาใหม่เลยอ่ะเนี่ยตรงช่วงเนี้ยทำมาใหม่เลยอ่ะโอ้โหดูดิแล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงใสนะใสแบบใสสว่างเลยเนี่ยสวยมากอ่ะตัวเนี้ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะเป็นปีศาจแบบกิ๊กๆนะที่ไหนได้นี่คือด้านหลังโอ้โหเนี่ยถึงแม้จะไม่มีลายเพ้นด้านหลังนะแต่ว่าไอ้เกาะนี่มันล้ำเกินมานะโอ้โหดูดิมันทำให้ดูแบบเต็มเลยอ่ะสวยคือมันเหมือนเป็นแบบเป็นลายเกาะที่เพิ่มเข้ามากับลายเพ้นท์อะที่ใส่มาเนี่ยดูดิโหสวยตัวนี้คือหน้าตานี่เนี่ยดูดิมีหูคล้ายๆแบ็คแมนโหโดยรวมนี่ผมว่าผมชอบนะมันสวยจริงว่ะเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีเลยอะสำหรับค่ายคีเพย์เดี๋ยวมาดูจุดขยับครับจุดขยับโดยรวมๆองค์เดิมพื้นฐานคอรู้สึกจะใหญ่กว่าอุลตร้าแมนปกตินะเนี่ยคอมันจะหนากว่าปกติเป็นแบบเป็นสัตว์ประหลาดนะคอแม่งอย่างบึกอ่ะเนี่ยแล้วก็หมุนได้โดยรอบนี่แล้วก็ช่วงอกช่วงอกกับช่วงท้องก็เหมือนเดิมนะครับสามารถที่ยกขึ้นได้เนี่ยก้มเงยได้เยอะเหมือนเดิมเลยนะนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบบ่าของมันยื่นมานิดนึงนะทำให้แบบยกได้ไม่ตรงนะแต่ว่าสามารถกางแขนได้เยอะอยู่ตรงนี้ก็360นะหมุนได้ต้นแขนท่อนบนแล้วก็ข้อพับอยู่ได้พับได้ไหมนี่ก็ยังได้สุดอยู่นะนี่ส่วนข้อมือก็นี่เป็นบอลจอย360มือจะใหญ่กว่าอุลตร้าแมนนะแล้วก็เป็นแบบเรียวๆเหมือนปีศาจด้วยดีเทลเขาเก็บมาครบนะไม่ใช่เป็นมือธรรมดานับมือปีศาจนี่ซ้ายขวาอันนี้จะแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะนี่สีดำนี่สีขาวโคตรเท่อะตัวเนี้ยแล้วก็นี่ขาอันนี้จะเหมือนกันนะสามารถยกลงขึ้นมาได้แล้วก็เตะไปข้างหลังได้เยอะประมาณนี้นี่ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็สามารถที่จะพับได้เพราะเป็นดับเบิลจอยนะเนี่ยข้อเท้าก็เป็นวันจอยหมุนได้ขาท่อนบนก็เหมือนเดิมครับมันจะมีขีดล่องนี้หมุนได้360จุดขยับนี่คือแบบบอกได้เลยจัดได้ทุกท่าเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ก็ต้องจับได้ทุกท่าขยับง่ายเล่นสนุกเนี่ยแหละสมบูรณ์แบบโอ้โหแล้วยิ่งมีความสวยเก็บดีเทลมาโอ้โหตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยนะเนี่ยโอ้โหเปิดมาทุกตัวนี่ผมเรียกได้ว่าประทับใจทุกตัวเลยว่ะสำหรับวอลลุ่ม5เนี่ยสวยไปหมดเดี๋ยวมาดูฐานที่เขาให้มานะครับนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นลูกไฟนะไม่รู้มันยิงไฟเปล่านะเป็นแบบเนี้ยเป็นลูกไฟแล้วก็เป็นระเบิดเนี่ยระเบิดคล้ายๆกับไอ้โป่งแสงเมื่อกี้เลยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบสีส้มนะอันนั้นมันสีขาวขุ่นอันนี้ก็จะเป็นสีส้มโปร่งใสเนี่ยก็ประมาณนี้นะไม่มีแขนมาให้นะปีศาจมันแขนมาให้ชุดเดียวเองอะแล้วก็มีการ์ดมาแค่นี้เองนะครับสำหรับเจ้าตัวคิริลอยก็โดยรวมๆก็ถือว่าให้ของมาน้อยนะแต่ว่าแลกกับการที่มันมีดีเทลที่ไม่ใช่เป็นรอยเพ้นท์อ่ะก็ถือว่าสวยเลยนะเนี่ยเฟี้ยวอยู่มาสำหรับกล่องสุดท้ายก็ไม่พ้น Evil Tiga นั่นเองไหนดูดิใช่หรือเปล่าโอ้โหเบลเลอร์เลยครับกล่อง Evil Tiga ค่อนข้างจะหนักนะเพราะว่ามีไอเนี่ยกันชื้นหนาเดิบเลยนี่ Evil Tiga ตัวนี้ผมถือว่าสวยนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าสีเงินจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกัน
มาครับมาถึงตัวสุดท้ายสักทีนะแล้วก็เป็นตัวที่ผมรอมานานมากๆเลยที่อยากจะได้มันนะนั่นก็คือ Evil Tiga นั่นเองนะครับในที่สุดก็มาแล้วนะตั้งแต่ที่ผมได้รู้จักอุลตร้าแมนทีก้านะได้เห็น Evil Tiga แล้วรู้สึกว่ามันโคตรจะสวยเลยอะเนี่ยโอ้โหดูครับแล้วเนี่ยคีเพย์มันทำออกมาโอ้โหโคตรเวอร์วังเลยว่ะสำหรับบล็อกนี้นะของ Evil Tiga ดูดิดูเอฟเฟกต์ที่เขาให้มานะเป็นพลังสีม่วงอ่ะโอ้โหมีออกมา3อย่างอ่ะโอ้โหแล้วก็ให้แบบตัวเสียบมาแบบเนี่ยแบบยาวๆแล้วก็แบบสั้นมาแล้วก็ยาวแล้วก็มาต่อสั้นอีกนะโอ้โหนี่คือแบบให้มาคุ้มๆเลยนะแล้วก็มีลำแสงสเปเซียมที่เป็นสีม่วงออกมาโอ้โหดูดิโคตรเท่อะเนี่ยพอมาจัดท่ายิงได้ฟีลลิ่งเลยอะเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบนะเวลามันจัดดิสเพย์ของค่ายคีเพย์เนี่ยมันเท่ทุกตัวเลยว่ะเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับสำหรับเจ้าตัว Evil Tiga เดี๋ยวขอถอดเอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นแบบ C Lock นะนี่ง่ายๆเลยนะถอดออกประกอบเข้าง่ายมากนี่นะมาจัดท่ายืนให้มันดูโอเคหน่อยแล้วนี่คือดีเทลนะของอุลตร้าแมนของ Evil อุลตร้าแมนดูตามันก่อนนี่ครับเนี่ยดูตาของ Evil Tiga นะมันจะเป็นตาใสสีฟ้าๆนะโอ้โหดูเด็เหมือนเปิดไฟเลยว่ะเวลามันส่องกับไฟเนี่ยเหมือนตาอุลตร้าแมนมันเปิดไฟเห็นไหมครับดูดิปุ๊บดูดิปุ๊บโอ้โหคือตามันใสจริงอ่ะแล้วก็มันก็มีไอ้ขอบดำๆด้วยนะเนี่ยดูดิขอบดำด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างอ่ะเนี่ยข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยโอ้โหผมเห็นหน้ามันทีไรแม่งโคตรเท่เลยว่ะเนี่ยโอ้โหแล้วดูลายมันคือลายมันค่อนข้างจะเรียบง่ายนะแต่ว่ามันเป็นแบบสีเงินตัดกับสีดำอ่ะแล้วก็หน้าอกเป็นสีแดงส้มแดงเงี้ยแล้วก็เป็นลายทองโอ้โหแล้วตัวมันเงินทั้งตัวนะสวยมากเลยอ่ะเนี่ยนี่ดูนี่คือด้านหลังนะด้านหลังตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะดูดิเงาวูบแต่ว่าเสียดายครับไม่ใช่ตัวพิเศษก็เลยไม่มีลายด้านหลังโอ้นี่ถ้าคลิปเพย์มันมีลายด้านหลังทุกตัวนะผมว่าแม่งเป็นอะไรที่แบบมันสุดยอดเลยอ่ะผมค่อนข้างจะชอบค่ายนี้เลยอ่ะเนี่ยมันสวยมากเลยมันมีเอกลักษณ์แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องหาที่ไหนแล้วนะเพราะมันไม่มีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นสัดส่วนที่คล้ายๆแบบประเภทเลโก้อะซึ่งมันสมบูรณ์แบบในตัวของมันอยู่แล้วนะแล้วที่สำคัญอันเนี้ยก็เป็นตัวที่เป็นบอดี้ใหม่ด้วยนะซึ่งจะเหมือนกับอุลตร้าแมนทีก้าเลยอะเนี่ยตรงช่วงท้องเนี่ยดูเด็กมันจะอกผายไหล่พึงอะซึ่งดูแล้วมีสง่าราศีเลยอะเนี่ยสวยมากๆเลยนะแล้วมาดูจุดขยับกันครับจุดขยับของ Evil Tiga ก็จะเหมือนกับอุลตร้าแมนทุกๆตัวนะไม่มีอะไรติดขัดนะเพราะมันไม่มีอะไรให้มันติดเลยนะ ไม่มีเกาะไหล่นะครับสามารถยกแขนได้อิสระเสรีเลยนะนี่กางก็กางได้สุดเหมือนเดิมครับข้อต่อเหมือนกันหมดทุกอย่างแขนท่อนบนก็หมุนได้360ข้อพับก็เป็นดับเบิลจอยนะครับข้อมือก็หมุนได้เป็นบอลจอยนี่เนี่ยก้มได้ประมาณนึงเงยก็ได้ประมาณนึงแต่ถ้ายืดนี่คือจุดเด่นมันยืดได้เว้ยดีหงายก็ได้เยอะก้มก็ได้เยอะเลยพอใจเมื่อไหร่ก็กดลงไปแค่นั้นเองโอ้โหแล้วมันง่ายมันง่ายต่อการเล่นมากเลยผมชอบความง่ายมากเลยง่ายของการเล่นเนี่ยบัตเตอร์ไฟจอยก็ไม่ต้องแบบยุ่งยากอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะไม่ต้องมีบัตเตอร์ไฟจอยออกมาคือมันถึงแม้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็แบบเนี่ยก็ถูถ่ายเลยมันง่ายผมเข้าใจคำว่ามันง่ายง่ายดีแล้วก็นี่ยกลงมาได้นิดหนึ่งเพื่อที่จะเตะข้างหลังได้ขนาดนี้แล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าโอ้โหแล้วก็พับได้สุดเหมือนทุกตัวแล้วขาท่อนบนก็หมุนได้360นะถึงใครจะบอกว่าตรงนี้มันไม่สมจริงแล้วหลายคนไม่ชอบนะแต่ผมชอบว่ะ อันนี้ข้อเท้านะเป็นบอลจอยเพราะเวลามันจับขยับ
ถึงแม้มันจะไม่สมจริงนะเพราะว่ามันแม่งหมุนอย่างนี้ได้อะเนี่ยดูดิอย่างเงี้ยสมจริงที่ไหนครับแต่เวลามันนั่งอย่างเงี้ยมันจับง่ายดีอะเนี่ยดูดิเห็นปะแป๊บเดียวก็ง่ายแล้วเพราะมันหมุนง่ายอะคือของเล่นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์อะโอเคนะเราต้องการความสวยนะแต่จริงๆเวลาเอาไปเล่นจริงๆอะสำหรับมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ราคาถูกๆอะมันต้องการขยับเล่นครับมันไม่ผมไม่ได้ชอบเอามาไว้ตั้งโชว์อะอยากจะจัดท่าสนุกอะไอตัวใหญ่ๆอ่ะคือมันสวยอ่ะพอมันเน้นความสวยแล้วเวลามันขยับเล่นอ่ะมันลำบาก เพราะมันจะสมจริงไงพอมันสมจริงแล้วคราวนี้มันจัดท่าได้มันจัดท่าได้น้อยแต่นี่มันไม่จำเป็นต้องสมจริงอ่ะมันก็เลยจัดท่าได้เยอะแล้วที่สำคัญดูดิมันทำสวยขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โหดูดิโอ้โหผมอยากให้มันใช้บอดี้แบบนี้เนี่ยลักษณะโครงแบบเนี้ยแบบปรับปรุงอย่างเงี้ยกับไอ้พวกคัมเมเลเดอร์ที่จะออกมานะผมว่ามันสวยมากเลยอ่ะนี่ถ้ามันใส่เกราะออกมานี่ผมว่ามันแบบคือจริงๆมันก็ดูไม่ผอมแล้วนะเนี่ยหรือว่าผมดูมันผอมจนชินวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ดูรวมๆผมว่ามันสวยแล้วอะมันที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยอะเนี่ยโอ้โหผมขนลุกเลยว่าโวลุ่ม6จะมีตัวอะไรนะผมว่ามันต้องเท่แน่เลยอะแล้วเนี่ยเขาก็แถมมาเหมือนเดิมแล้วเป็นมือครับมือก็จะเป็นมือเนี่ยมือยิงลำแสงนะมือลำแสงสเปเชียลกับมือที่อย่างเงี้ยมือแบบมือปีศาจนี่แบบทำเป็นคล้ายๆแบบจะกรงเล็บจะขย้ำเหยื่อเนี่ยมาคู่หนึ่งเนี่ยแล้วก็มีลำแสงสเปเชียลมาให้อันหนึ่งโอ้โหแต่ว่าโดยรวมๆแล้วมันจัดเยอะนะสำหรับตัวนี้นะตัวนี้กล่องนี้ถ้าใครได้ไปเนี่ยผมว่าคุ้มค่าเลยนะถ้าสุ่มนะแต่ผมว่าไม่แนะนำให้สุ่มนะยกบล็อกไปเลยดีกว่าครับสวยทุกตัวว่ะ โคตรเท่สำหรับมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ที่เป็นกล่องสุ่มอันนี้เนี่ยโวลุ่ม5เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหทำออกมาได้ค่อนข้างจะสุดแจ่มนะสวยเท่ทุกตัวเลยอ่ะเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอตัวไคจูอย่างโกซ่านะทำออกมาได้ค่อนข้างจะเรียกว่าชอบมากเลยอ่ะสวยงามจัดอ่ะเป็นไปได้นี่ผมก็อยากให้ออกมาแบบบ็อกเซตเฉพาะตัวสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าทำได้อย่างโกซ่าเนี่ยแม่งดีจริงอ่ะส่วนเอฟเฟกต์นี่คือก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะถือว่าจัดได้ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยโดยเฉพาะอุลตร้าแมนออฟอ่ะกับอีวิลทีก้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยอ่ะส่วนเจ้าตัวปีศาจอย่างคิริลอยนี่ก็ถือว่าโอ้โหทำดีเทลมาได้ค่อนข้างจะสวยนะไม่ใช่แค่ว่าเพ้นอย่างเดียวด้วยนะถือว่าดีเลยอ่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของฉากนะผมอยากได้ฉากที่เป็นตึกบ้างอะ่ะ นี่ถ้ามีตึกได้นะโอ้โหผมว่านี่มันก็แทบจะเรียกว่าครบองค์เลยนะรอลุ้นเลยนะว่าเวอร์ลุ่ม6เนี่ยจะมีฉากตึกบ้างหรือเปล่านะตอนนี้มีแค่กลุ่มควันกับเอฟเฟกต์นะก็ไม่แน่นะตอนนั้นก่อนหน้านี้วอลุ่ม4ก็ยังมีแบบเป็นอิฐมาลอยๆมาเลยนะสามารถประกอบได้ด้วยอ่ะเนี่ยแล้วมันเอามาเล่นร่วมกันได้นะผมว่าเป็นอะไรที่โอ้โหอย่างฟินนะดูดิยืนออกมาโวลุ่มนี้เท่ทุกตัวเลยอ่ะสวยจัดครับนี่ผมให้เลยนะโวลุ่มนี้10 เต็มครับโคตรเท่อะ